ที่มาถึงเช้ามากเรามาถึงเราละลายเป็นที่ออกมาตอน11 โมงต่อแท็กซี่2 รอบ
ดูเสียงด้วยนะนี่เปิดไปเด็ดแล้วเท่าไหร่เบี้ยวไหมครับไม่เบี้ยวแล้วนะคือไม่คือเน็ตที่ช้าไงแต่ในนี้มันไม่เบี้ยวแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเบี้ยวอยู่ป่ะแต่เนี้ยเส้นเก้าอี้มันเท่ากันแล้วนี่ขยับมากโอเคนั่นแหละนะครับเสียงไม่ชัดแต่จุดก็มีอะไรพัดเสียงเล่นจะถอยออกเสียงเราเองถ้าเราปิดชาแนลเพราะว่าไม่งั้นคนที่นั่งไม่อยู่จะดังมาเสียงอีกเราต้องชั้นยอด2ย้ายแล้วใช่ไหมใช้ไม่ร้อนเป็นไรครับเก่งครับเข้าชั้นใช่ใช้ไม่ร้อนนี่ก็เชื่อไหมไม่ถึงเดี๋ยวลองดูถ้าเสียงไม่ได้จริงๆอ่ะพี่ก็เดินไปเพลงแต่ไม่ต้องเก่งเขานะเขาก็มีเดียวเป็นเสียงที่ไม่ตรงเสียงที่จริง
Okay. I hope it's gonna work. How many people are supposed to come today? I think around 50. I thought it was the double. I thought it was close to. Sorry? Sorry. Just I've done it already. It's already. See? ของเขาหรือเปล่าคะเขาเอามาเอง My laptop, look, if it's like this, it means my laptop knows that my laptop is connected with the LCD because otherwise it's not like this. So my laptop is working. This is the cable working. เกือบตัวไม่งั้นไอ้ตัวหน้าจอมันน่าจะต้อง Usually it's automatically connected. Depends, you can ลองใช้โน้ตบุ๊กอีกตัวแล้วก็ลองถ่ายข้อมูลใส่ได้ Or let me ask you if it's possible to use another notebook. Yeah. Just okay. ได้ค่ะ Yeah, I received an email from committee a couple of days ago. Yeah. I thought, email she was saying that we were close to 95 or 100 Oh, I have no idea about the numbers. because I don't see 100 people in this room right now. We are, I would say 30 people max. Oh, really? Or it's because of traffic in the morning. Yeah, I took the MRT like this is the level before of traffic. Usually I park my car at the MRT station. Uh-huh. And then I take the city. Yeah. But today I drive my car from my home directly Right. to here. It took 1 hour. Yeah, I guess yeah, it's Not very. far from here, but 1 hour. It's, no, when you pick hours like this, I never take my car. I only take No. BTS or MRT is perfect. Yeah. Me too. And then I took a cab from not even a cab. I took a moto taxi
from La Pau to here. Just 5 minutes. RT. Yeah. Yeah. Because I live on just behind. Best alternative for Bangkok Kim. Oh yes. Yeah, I took because I live in just behind Emporium Soy 24. Sukhumvit Soy 24. You just take So I took the BTS. One station. First. And then I took the MRT. Assault. And then MRT La Pau. And then moto taxi. And 25, half an hour. Not more than that. Perfect. Great. If I took my car on Asok, It's impossible. maybe I still I will be so No. I love the MRT BTS. Me too. Yeah.ต้องเซฟข้อมูลไม่รู้เขาเปิดจากใน ต่อเส้นไหนต่อเส้นไหนต่อเส้นไหนต่อเส้นนั้นต่อเพื่อนี่ต่อเนี่ยต่อเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เส้นที่เส้นไหน AGB มันเหมือนแบบมันไม่ดึงไม่ถึงเลยว่ามันเข้ามาแต่มันออกไปสายเส้นเล็กต่อแล้วเส้นเล็กที่ไหนสายเส้นเล็กต่อก็เหมือนกันเส้นเล็กไหนเป็นที่ตัวเอามาแล้ว เนี่ยมาแล้วเอาสายคาดเทปคาดนะเทปอยู่ไหนไม่ใช่เทปคาดเนี่ยเทปคาดอยู่ไหนวนเอาแตะสัญญาณเสียงด้วยคาดแล้วเสียงสัญญาณเสียงแล้วสัญญาณเสียงมานะเปิดสัญญาณเสียงของเราเก็บเลย Okay. Mr. David Lander ท่านผู้มีเกียรติซึ่งผู้ประกอบการหนังสือ
ศยินดีและก็เป็นเกียรติยิ่งนะคะที่มาเปิดการประชุมเรื่องของสินค้าไลฟ์สไตล์ผู้สูงอายุในประเทศในวันนี้ก็สำหรับกรมนะคะเราก็ได้ทำโครงการนี้มาเป็นเวลาต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะท่านรู้ทราบกันดีว่าเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเอกเทรนด์ของโลกที่ทุกคนก็ทราบกันดีแต่ส่วนใหญ่ถามว่าแล้วยังไงล่ะก็รู้ว่ามีเทรนด์เนี่ยแล้วตลาดมีโอกาสสูงแต่จะทำยังไงเขาต้องใช้อะไรนะคะเราจะไปขายได้ยังไงนะคะก็เราก็เลยลงโครงการนี้มาก็เป็นลักษณะเป็นโครงการที่ถูกจองก็ติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะคะก็มีผู้ชายจากประเทศต่างๆทั้งญี่ปุ่นอิตาลีสแกนดิเนเวียนะคะตอนนี้เราก็เห็นว่าแล้วก็ทางฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นตลาดหนึ่งที่มีศักยภาพสูงนะคะก็เลยได้ต่อกับทางไทยแลนด์นอกนะคะก็ซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่มีชื่อเสียงมากในฝรั่งเศสก็ในวงการนะคะไลฟ์สไตล์ของโลกก็ว่าได้นะคะสำหรับโอกาสที่เราเห็นในฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่มีประชากรสูงอายุเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ต่อไปในอีก15 ปีข้างหน้าเนี่ยก็คือปี 2572 ประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะมีถึง 20 ล้านคนนะคะแล้วอายุยืนอีกนะคะอยู่จนถึงอายุ 85 เพราะนั้นเนี่ยโอกาสก็มีมากมายส่วนรายละเอียดดิฉันก็คงไม่ต้องพูดนะคะเดี๋ยวคุณเดวิดก็จะเล่าให้ฟังน่าสนใจมากแล้วก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านสบายใจนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมาฟังสัมมนาแล้วก็จะบอกว่าก็โอเคได้ข้อมูลแล้วยังไงต่อนะคะก็ช่วงบ่ายเราก็วันนี้ให้คำแนะนำเป็นรายบริษัทแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการทำการตลาดให้นะคะเพราะว่าไม่ต้องห่วงนะคะว่าพอฟังสัมมนาแล้วไม่รู้จะไปยังไงต่อก็หลังจากให้คำแนะนำแล้วเพื่อที่จะได้พัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าส่วนช่องทางของการตลาดเนี่ยเรามีนิทรรศการนะคะซึ่งเป็นโชว์เคสรวมทั้งเปิดโอกาสให้ท่านได้ขายสินค้าแล้วก็ทดลองตลาดนะคะในงานแสดงสินค้าในประเทศของเราก่อนนะคะทุกงานที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์นะคะไม่ว่าจะเป็นงานบิ๊กงานบิฟงานทริฟนะคะอันนั้นเราก็จะมีส่วนที่จะเป็นโชว์เคสของโครงการ 60 plus อยู่นะคะข้อมูลต่างๆคอมเมนต์นะคะ Facebook 60 plus ก็จะมีข้อมูลอัปเดตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะโหลด directory ของผู้ผลิตสินค้านี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะสามารถเสิร์ชได้แล้วเราก็จะคอนเนคกับโครงการต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โอกาสทางการค้าก็จะมีมากมายนะคะเราก็ยังคิดกันอยู่ว่าต่อไปมันอาจจะต้องมีเป็นพ็อปอัพช็อปกันนะคะที่เมืองไทยหรือที่ต่างประเทศอะไรอีกเพื่อเรารวบรวมสินค้าได้ในจำนวนที่พอสมควรแล้วนะคะตอนนี้ก็มีผู้เข้าร่วมโครงการมากขึ้นเรื่อยๆก็สุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะได้ประโยชน์เป็นอย่างมากจากวันนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะคุณที่เรานะคะที่เกี่ยวกับเปิดการประชุมนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็จะขอเชิญคุณเดวิดนะคะคุณเดวิดเนี่ยเป็นเดวิดรันดัตนะคะเป็นผู้แทนจากบริษัท Thailand International ประเทศฝรั่งเศสนะคะเป็นผู้แทนที่อยู่ในประเทศไทยค่ะก็ปกติแล้วThailandเนี่ยก็จะโด่งดังในเรื่องของการทำสินค้าบุ๊กขายให้ทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะเข้าใจในเรื่องของเทรนด์กระแสนิยมในเรื่องของตัวสินค้าต่างๆที่เป็นของโลกนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้การศึกษาในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ดร.ปาจารีทาชาตินะคะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาตะวันตกคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาช่วยเป็นผู้แปลภาษาให้เราด้วยค่ะก็ขอเชิญนะคะอย่างนี้ค่ะ Sawadee krap. Good morning, everybody, and thanks to join us today for this session focusing on the 60-plus senior market in France. Well, I'm very glad and honored to be with you today because I've been trying to work on such a project for a long time. I strongly believe in the future of the senior market, not only in France but in the world. It's a booming market everywhere. You know that Europe went through a kind of quite deep economic crisis for the past, I would say, 5 to 7 years. But the senior market was never, ever affected by this crisis.
and it's a very dynamic market, and the French market is the second largest market in Europe. ก็วันนี้คุณเอกก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาอยู่ตรงนี้ที่อยากจะในการที่จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของตลาดผู้สูงอายุนะคะที่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปในฝรั่งเศสที่พวกเราได้ทราบกันนะคะจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะมี crisis เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆแต่ว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ก็ไม่ใช่จะได้รับผลกระทบกับในเรื่องของกิจการเศรษฐกิจใดๆนะคะแล้วก็ยังมีเขาเชื่อมั่นว่ามีเรียกว่ามีอนาคตที่จะสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ไม่ใช่แค่เพียงในฝรั่งเศสเท่านั้นนะคะมันเป็นกระแสเป็นเทรนด์ในโลกเลยนะคะซึ่งประเทศไทยเราก็น่าจะมี possibility ที่จะนำเสนอในเรื่องของตลาดเกี่ยวกับผู้สูงอายุในฝรั่งเศสได้เช่นกัน I already know that some of you who are present today have already participated to the Japanese phase of this 60+ project. And personally, I've been following this project since the beginning, and frankly speaking, it's a very good project, and I've been quite impressed for the past 2 years by the quality of products that were developed for the Japanese market. หลายท่านที่เคยมาร่วมในโปรเจกต์ก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตลาดในญี่ปุ่นนะคะก็เขาก็รู้สึกประทับใจเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์นะคะ I was of course in a big fair last March, and I spent a couple of days on the booth, and I went through all the products. And I'm not saying that all the products for me were my cup of tea, but in average, the products were really good. So for the people who participated to this first phase project, congratulations. ค่ะก็สำหรับสินค้าเขาก็จริงๆแล้วก็มีสินค้าหลายอย่างที่ประทับใจนะคะถึงแม้บางอย่างก็ยังอยู่ในระดับที่สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้นะคะก็จะพัฒนากันต่อไปก็จะมีบางอันที่ก็อาจจะยังก็ไม่ได้แบบว่าคือทุกอย่างที่คือเพอร์เฟกต์แล้วยังต้องมีการดีเวลลอปต่อไปนะคะก็สามารถที่จะทำได้ทั้งที่เห็นในตลาดของญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพูดฝรั่งเศส But unfortunately, or fortunately, the French market, the French senior market, is very dramatically different from the Japanese market. แต่อย่างไรก็ตามตลาดของผู้สูงอายุในฝรั่งเศสก็แตกต่างจากของญี่ปุ่นอยู่มากทีเดียวนะคะคือไม่รู้ว่าจะเป็นโชคดีหรือว่าไม่ค่อยจะดีนะในการที่เราจะต้องมาดูความแตกต่างตรงนี้สำหรับที่เคยทำของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือฝรั่งเศสมีความแตกต่างอยู่ So today, we are here to answer one basic question, which is, for me, the key question to answer before starting any project. ก็ก่อนที่จะไปถึงเริ่มกับโปรเจกต์อื่นๆนะคะวันนี้ก็มีการที่เราจะมาตอบคำถามนะคะเป็นคำถามหลักๆเลยนะคะอยู่หนึ่งคำถามนะคะซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่เขาจะมานำเสนอให้พวกเราทราบนะคะเกี่ยวกับตลาดฝรั่งเศส This question, 3 letters. Who is the French customer? Who is the senior French customer? คำถามนั้นก็คือว่าใครนะคะที่จะเป็นลูกค้านะคะผู้สูงอายุของฝรั่งเศสนะคะผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสนะคะใครกันที่เป็นผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสที่จะเป็นลูกค้าเรา You cannot start any project without answering this basic question. It's the most important question to answer. If you don't know your customer, if you don't know what he craves for, what he's keen on, what he needs, what he demands, what is lacking in the market, you cannot be successful. You cannot design products. Because at the end of the day, designing is about selling. At the end of the day, we are not artists.
we are a design agency. So when we design a collection for customer, our main objective is not to design a nice collection. Nice, suai, in time means nothing. It's meaningless. Well, the only thing I'm interested by is whether or not you'll be able to sell this collection to your customer. This is the only question I care about. The rest is wind in the air. I'm not interested by the rest. I need business. ก็คือสิ่งสำคัญที่เราต้องทราบก่อนที่จะไปต่อในธุรกิจอื่นจะไปต่อไม่ได้เลยถ้าเราไม่ทราบว่าลูกค้าเราเป็นใครถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์จะทำออกมาสวยงามอย่างไรนั่นคือถ้าจะไร้ซึ่งความหมายใดๆนะถ้าเกิดเราไม่ทราบว่าเราจะนำไปขายให้กับใครได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเดวิดก็เลยต้องการที่จะตอบคำถามตรงนี้ก่อนว่าใครนะคะที่เป็นลูกค้าผู้สูงอายุนะคะในฝรั่งเศสนะคะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรเขาต้องการอะไรนะคะอะไรเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนสูงวัยในฝรั่งเศสณวันนี้นะคะอันนี้ก็จึงจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยต่อไปได้เป็นสิ่งที่จะตามมานะคะหลังจากนี้ That's why this today presentation is so important, because you might know already the Japanese customer. You've been designing for it for the past 2 years, but most of you in this group don't know or know very little things about the French senior customer. And without this knowledge, you cannot design the collection. คือหลายท่านนะคะอาจจะเคยทราบเกี่ยวกับตลาดของญี่ปุ่นแล้วนะคะในเรื่องของการที่เราจะออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างไรเพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของตลาดผู้สูงอายุในญี่ปุ่นแต่สำหรับในหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่มีภาพนะคะที่กว้างนักเกี่ยวกับผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสนะคะว่าเขาต้องการอะไรในวันนี้นะคะวันนี้เราก็เลยจะมาดูตรงนี้ค่ะสำหรับที่เป็นจุดประเด็นที่สำคัญที่สุดนะคะของการที่เราจะไปต่อ So this project has been worked, of course, with DITB, and this today is the first step. You understand? We answer the question. อันนี้ก็เป็นสเต็ปแรกนะคะที่เดี๋ยวจะมีสเต็ปต่อไปนะคะในอนาคตใกล้นี้ Then, if you decide to go further, if you are interested by the French market, then we might decide to go to phase 2. And the phase 2 will answer a second question. We answer the what question. What do we have to design in order to fulfill of the senior market in France? ค่ะในตอนนี้ก็คือเราอยู่ในสเต็ปแรกนะคะที่จะตอบคำถามว่าใครเป็นผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสบ้างนะคะคือเป็นกลุ่มไหนเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่ถ้าท่านใดที่สนใจที่เราจะพัฒนาตัวต่อไปถึงสเต็ปที่2นะคือเป็นเฟสที่2ก็คือจะเป็นคำถามที่2ที่จะตอบนั่นก็คือว่าอะไรนะคะอะไรในที่นี้หมายถึงว่าจะออกแบบอะไรเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสอย่างที่คุณเรียนไปตั้งแต่แรกก็คือว่าเราต้องทราบก่อนว่าเขาเป็นใครหลังจากนั้นเราจะมาดูถ้าใครสนใจต่อในเฟสที่2คือว่าอะไร So of course today, because we are a design agency, so of course today, whatever we do, we always mean design. So of course today, I will give you some design tracks. But these tracks will be overall tracks. There are not too much detail at this phase because the detailed design directions should be addressed and created in phase 2. คือก็ทราบอยู่ว่าในวันนี้หลายท่านก็มาเพื่อที่จะดูเรื่องเกี่ยวกับของดีไซน์แทร็กนะคะแต่ว่าก็จะมีพูดถึงแต่ยังไม่ได้ลงไปลึกในรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์ที่จะเป็นอย่างไรนะคะอันนั้นก็จะเป็นในโอกาสต่อไปนะสำหรับเฟส2นะคะ And phase 2 will be organized through a workshop, not like a conference session, but really in a more interactive basis. We have done a few workshops like this with the government, and I think they've been quite, for instance, for the Thai Silver Association. And I think this project has been quite successful. But okay, and phase 3 will answer if we have a phase 2. I don't know yet.
will answer the third key question: How can we sell the collection? How can we sell to senior market in France the design that we have created in phase 2? ค่ะก็อย่างที่เรียนไปในเฟส 2ที่เนื่องจากจะลงลึกไปในรายละเอียดว่าเราจะผลิตอะไรนะคะจะออกแบบอย่างไรนะคะอันนี้ก็ต่อไปในอนาคตจะไม่ได้จัดในลักษณะที่เป็นคอนเฟอเรนซ์อย่างนี้แล้วจะเป็นลักษณะของเป็นเวิร์กช็อปนะคะที่มีการปฏิสัมพันธ์กันนะคะระหว่างผู้ออกแบบนะคะแล้วก็คำแนะนำที่จะได้จากคุณเดนนะคะนอกจากนี้ยังเป็นการร่วมงานนะคะของทางรัฐบาลนะคะของกรมแล้วก็ของในหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุในประเทศไทยนะคะที่ว่าจะร่วมมือกันว่าจะพัฒนาออกแบบไปในทิศทางอย่างไรนะคะส่วนเฟสที่3ที่ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างใดๆมากนักนะคะนั่นก็คือเรื่องของการที่จะhow can we sell ก็คือขายอย่างไรนะคะอันนั้นเป็นในลำดับที่ต่อเนื่องมานะคะเป็นลำดับที่3นะคะซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคต And let's go back now to this is the future, phase 2 and phase 3, maybe. Let's go back to the present. Let's go back to today, and let's answer this question: Who is the senior French customer? ค่ะตอนนี้นั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะคะในสำหรับเฟสที่2และ3ตอนนี้เราก็กลับมาที่เฟสที่1ก่อนเพื่อมาดูข้อมูลเบื้องต้นเลยนะคะว่าใครที่เป็นผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสที่เรากำลังจะเห็นว่าเขาเป็นtarget group ในอนาคตนะคะ First, an overall look on today's presentation. So, we will first see the global context, and as an introduction, I've already told you that good news. The French seniors are doing very well. Thank you. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็คืออย่างแรกก็คือ global context นะคะก็จะดูในเรื่องเกี่ยวกับบริบทของโลกในปัจจุบันนะคะว่าผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเขาพูดบอกว่าเป็นคนที่อยู่ดีมีสุขค่ะนะเป็นอย่างไรก็เอาบอกว่าเป็นโชคดีนะคะแต่ทีนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้ So in this first part, we will have all these demographic evolution analysis, some foundations of the senior market in France. ค่ะก็จะดูถึงพัฒนาการต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่จะดูแลของผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศส The main part of today's presentation is the second part, is the lifestyle segmentation and consumer expectation analysis, where we will decode this population into specific segments, lifestyle segments, and for each segment, we will analyze their needs. ค่ะก็ในประเด็นสำคัญสำหรับวันนี้ที่จะดูก็คือเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะการใช้ชีวิตนะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ว่าชาวผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีไลฟ์สไตล์อย่างไรนะคะแล้วก็จะดูในเรื่องของ consumer expectations ก็คือความคาดหวังของผู้บริโภคนะที่เป็นผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเนี่ยว่าเขาต้องการอะไรนะคะเขาต้องการอะไรนอกจากนี้นะคะก็คือไลฟ์สไตล์เนี่ยก็จะถูกแบบแยกย่อยออกไปนะคะเป็นประเภทต่างๆนะคะรวมไปถึงช่วงอายุของคนสูงวัยชาวฝรั่งเศสด้วยนะคะที่จะมีเดี๋ยวนี้จะอธิบายให้ทราบนะคะว่าแยกกลุ่มเป็นอย่างไร So we have break down the senior market in France into 3 segments. แล้วก็จะแยกออกนะคะตลาดของผู้สูงอายุเนี่ยชาวฝรั่งเศสนะคะเป็น3 ส่วนด้วยกัน 2 main parts and one sub one, which is not the core of this today presentation, but I think it's important to speak about them a little bit. Is the dependent senior, the elder segment of the senior population. อันที่3นะคะจะเป็นdependent seniors นะคะก็คือเป็นผู้สูงอายุที่มีลักษณะที่ต้องพึ่งพานะผู้ดูแลนะคะนี้ด้วยในประเด็นที่3นะคะซึ่งก็อาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่ส่วนที่มากนักแต่ว่าก็วันนี้ก็จะพูดถึงด้วย The 2
main segments are the segment A and the segment B. The segment A, we have called them the active seniors who are somehow free to enjoy life. คือกลุ่มแรกนะคะที่เราจะแบ่งเป็น active seniors นะคะคือเขายัง enjoy life อยู่หมายความว่าก็ยังเป็นผู้สูงอายุที่ก็วัยสูงอายุนะคะที่ยังสามารถที่จะมีความคล่องตัวอยู่นะคะยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ระดับหนึ่งนะคะ And in this segment, in this active senior segment, we have two main sub-segments. The progressive consumers. So of course, I will explain you very much in detail what this progressive consumer is about. And we will have the second sub-segment, the informed consumer. ในกลุ่มแรกที่เรียนแรกคือ active seniors เนี่ยนะคะผู้สูงอายุในยุคในตอนต้นเนี่ยนะคะที่ยังดูแลตัวเองได้นะคะแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่นะคะก็ยังแยกย่อยออกเป็นสองอย่างคือ progressive consumers ก็คือเป็นเดี๋ยวเขาจะอธิบายนะคะลงในรายละเอียดทีหนึ่งนะเป็นลักษณะของผู้บริโภคสูงอายุชาวฝรั่งเศสที่ยังมีความค่อนข้างมุ่งไปข้างหน้าอยู่นะคะก้าวหน้าอยู่แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะถูกจัดไว้ที่เรียกว่าเป็น involved consumers ก็คือเป็นเดี๋ยวผมจะอธิบายในรายละเอียดนะคะเป็นลักษณะของผู้บริโภคที่มีความพึ่งพิงอยู่กับสังคมแวดล้อมนะคะ Each sub-segment will be detailed in 3 steps. Step 1, the lifestyle decoding. What do they crave for? What do they like? What they dislike? How do they live? So the lifestyle decoding. อันดับแรกก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์ของกลุ่มนี้นะคะว่าเขาอยู่อย่างไรต้องการอะไรใช้ชีวิตยังไงนะคะ Then we will analyze how existing brands in the market, in the French market, are trying to answer the senior needs in the 3 sectors that we are targeting in this study: fashion, beauty, and interior decoration. แล้วก็เดี๋ยวจะดูในเรื่องของแบรนด์ต่างๆในฝรั่งเศสนะคะที่ได้ผลิตมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุในกลุ่มต่างๆนะคะโดยที่จะมีประเด็นต่างๆก็คือจะดูเรื่องของแบรนด์ที่เกี่ยวกับความสวยงามนะความงามดูมีคอสเมติกมีเครื่องสำอางมีอะไรต่างๆนะคะดูเกี่ยวกับเรื่องของจะมีเดี๋ยวต่อไปก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบตกแต่งเรื่องของเสื้อผ้าด้วยนะคะ And finally, so step 1, lifestyle decoding. Step 2, the analysis of the market. Step 3, our recommendations. If you want to target this specific subsegment, what should you do? แล้วในลำดับต่อมานะคะซึ่งถือเป็นขั้นที่3เนี่ยนะคะทางคาแลนก็จะนำเสนอว่าเป็นข้อเสนอแนะนะคะถ้าเกิดเราสนใจตลาดนี้เนี่ยก็จะบอกเล่าให้เราฟังว่ามันมี possibility ในการทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะที่เป็นคร่าวๆนะคะว่าที่จะตอบสนองความต้องการของคนในกลุ่มผู้สูงอายุแต่กลุ่มตรงนี้นะคะในฝรั่งเศส Then the third part will focus on the senior residence sector in France, which is really a booming sector. This third part is a little bit outside of this project, which is focusing on products and goods. But I think it's important also for you to understand that the borders are not that straight, and that the markets are interacting to each other. And this senior residence market is really booming, not only in France, but also abroad. And I think for Thai companies. ในส่วนที่3นะคะถึงแม้ว่าวันนี้เราจะดูประเด็นหลักเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะเป็นหลักแต่ว่าในส่วนที่3เนี่ยเขาก็คิดว่า
เขาก็อยากจะนำเสนอด้วยนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุซึ่งถือว่าเป็น booming offer ในตอนนี้ก็คือมันค่อนข้างเป็นอะไรที่เป็นกระแสที่โด่งดังนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะคะไม่ใช่แค่ในตลาดฝรั่งเศสอย่างเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่พักอาศัยของผู้สูงอายุมันมีอะไรที่น่าสนใจนะคะที่อยากจะนำเสนอให้กับพวกเราคนไทยได้ดูด้วยผู้ประกอบการไทยจะได้มีแนวคิดอะไรใดๆเพิ่มขึ้นนะคะจากตรงนี้ไม่ใช่เพียงแค่การออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างเดียว We will then briefly cover, I call it the options, but part of this, the key focus of this project, but it's a very interesting area to maybe to target in the future. Is the care, what we call the care market, and more specifically, all the technical or high-tech services linked to care market. How through technology companies are trying to offer services that will improve the quality of life of senior people. และในลำดับส่วนสุดท้ายนะคะที่จะพูดถึงก็คือมันอาจจะออกมานอกกรอบนิดนึงในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัยในปัจจุบันนะคะที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของงานการดูแลสุขภาพนะคะการดูแลผู้สูงอายุนะคะนำเทคโนโลยีทันสมัยเข้ามาร่วมเข้ากับการดูแลผู้สูงอายุรวมไปถึงร่วมเข้าไปกับการที่เกี่ยวกับเรื่องของที่พักอาศัยหรืออะไรต่างๆนะคะที่จะนำเสนอให้เราทราบว่ามันจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นได้นะคะด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะก็คืออันที่น่าสนใจสุดท้ายที่เขาจะนำเสนอคือเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบัน Then we will conclude this morning presentation with first a kind of executive summary. We will sum up the main outputs of what we have seen earlier on. แล้วเดี๋ยวก็จะมีในตอนท้ายจะเป็นเรื่องของสรุปนะคะที่เป็น executive summary นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการ study การศึกษาในประเด็นนี้ And then we will, because in Carlin, again, we are a design agency, and for us, design means selection. We need to be selective. We need to, and you will have to select one or two targets max. You will see that in this presentation, we have many different targets. So we will make our own recommendation, our own strategic recommendation, and we will select one specific target for you. เขาก็จะมีข้อเสนอแนะนะคะที่จากบริษัทขนาดก็จะที่จะเสนอแนะพวกเราว่าจะมีผลิตภัณฑ์อย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็เวลาเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะคะก็จะเลือกกลุ่มนะคะคือเราจะไม่เลือกกลุ่ม target group เป้าหมายกลุ่มผู้ที่จะเป็นเป้าหมายที่เราจะเสนอขายผลิตภัณฑ์มากนะคะแต่เขาก็จะช่วยเสนอแนะที่ว่าเราควรจะทำอย่างไรกับเป้าหมายของเราก็จะเลือก We will also link that target selection with, because again, it's important for you to understand, you will see the differences between Japanese market and French market through the presentation, but I'd like to come back to that as a conclusion, and I will summarize the key differences between the Japanese market and the French market. และสุดท้ายก็จะอย่างที่พวกเราได้เคยทราบเกี่ยวกับตลาดของญี่ปุ่นมาแล้วนะคะว่าเป็นอย่างไรตลาดผู้สูงอายุของญี่ปุ่นแล้วมันมีความแตกต่างนะมากพอสมควรกับตลาดของผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสก็วันนี้ก็จะสรุปในจุดนี้เรื่องของความแตกต่างนะคะของสองตลาดให้เราได้ทราบกัน And then finally, very briefly, we will speak about the potential phase 2 and phase 3, the what and how questions, and how we are planning to work with you if you want to go further during phase 2. เราก็จะพูดถึงสุดท้ายนะคะก็คือความเป็นไปได้นะคะในการก้าวต่อไปที่เฟส 2 และเฟส 3 เพื่อตอบคำถามนะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะร่วมทางกันต่อไปนะคะว่าจะออกแบบอะไรนะคะแล้วก็จะขายผลิตภัณฑ์แบบนั้นอย่างไรในตลาดผู้
สูงอายุชาวฝรั่งเศสนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตที่จะพูดสั้นๆตอนปิดท้าย So let's start with the first part, the global context. ตอนนี้เราก็จะเริ่มนะคะในประเด็นแรกก็คือเกี่ยวกับบริบทโลกนะคะเกี่ยวกับที่เขาพูดว่าผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสอยู่ดีมีสุขนะคะเป็นอย่างไร Yes, indeed, the French seniors are doing very well. They are very happy, and when we see, we all see the news on the TVs, on the internet. In France, France like to be on strike. It's part of the French culture. They love it. Well, the French seniors don't care about this. They are happy. We are saying that 70% of the senior population in France says that they are happy, and more than 50% are very happy. คืออันนี้ขอแปลในลักษณะสรุปนะคะเพราะว่าไม่งั้นจะเสียเวลาแปลสรุปในแต่ละจุดที่คุณเดียวได้นะคะก็คือเราคงเคยเห็นนะคะว่าผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเป็นอย่างไรบ้างในจากสื่อต่างๆนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ทราบถึงเกี่ยวกับเรื่องของสถิติวันนี้เขาก็อยากนำเสนอในรายละเอียดเกี่ยวกับสถิตินะคะที่พูดขึ้นมาว่าผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสอยู่ดีมีสุขถึง 70% นะคะที่พูดขึ้นมาแบบนี้ว่าเขาก็มีความสุขดีนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะและที่สำคัญคือ 15% นะจาก 70 ตรงนั้นเนี่ยนะคะบอกว่าอยู่ดีมีสุขมากด้วยนะคะถึงท่านใช้คำว่าเป็นแบบเป็น very happy ด้วยนะคะมีความสุขมากนะคะ 15% So who are they? แล้วพวกเขาเป็นใครบ้างนะ Basically, well, a few numbers. Don't get me wrong, I'm not going to spend too much time on this, but it's just to set up the global picture. Who are they? They represent roughly 1/4, 25% of the total population. We are talking about around 12 to 13 million of senior people. ผู้สูงอายุนะคะนี่เป็นสัดส่วนผู้สูงอายุนะคะถ้าเทียบกับประชากรชาวฝรั่งเศสนะคะก็เรียกว่าเป็น 25% ค่ะ And we are also seeing in these plus 65 years old people, a majority of women. We have 7 million of women versus 5.5 million of men. แล้วก็อันนี้เป็นสัดส่วนนะคะระหว่างผู้สูงอายุนะคะที่มีอายุเกิน65 ปีขึ้นไปนะคะที่แบ่งออกเป็นผู้ชายนะคะประมาณ5 ล้าน นะคะส่วนที่มากกว่านะคะที่เป็นผู้สูงอายุอยู่ในปัจจุบันนะคะ But in the next 20 to 30 years, we're going to see a strong evolution of that, and we will have more and more senior people in France. Again, in 2015, it's 25% of the population. In 2060, they will represent 1/3 of the population. ค่ะแล้วก็ขณะอันนี้เป็นสถิติในปี 2015 นะคะก็ยังเห็นว่าเป็นมีสังคมผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะคะในประเทศฝรั่งเศสถึง 25% และแน่นอนว่าในเทรนด์โลกที่จะดำเนินต่อไปในอนาคตเนี่ยนะคะในอีกประมาณปี 2060 ประมาณนี้นะคะอีก 30 กว่าปีเนี่ยนะจำนวนผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสจะเพิ่มมากขึ้นนะเป็นถึงได้ว่า 40% เป็นปี 3 ของประชากรชาวฝรั่งเศสSo it's an increase of 42% in 30 years. ก็จะเป็น 42% ในอีก 30 ปีข้างหน้าหรือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ของประชากรทีเดียว But this increase is not the same for all the segments of the population. In terms of age, we have the 60-74 years old segment, which is representing 15.5% today and 17% in 2030. ในตอนนี้นะคะผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 64-70 ปีนะคะ
ก็ถือเป็นตามสัดส่วนในปี 2015 ใน 15.5% นะคะทีนี้ในปี 2030 นะคะจะขึ้นไปถึง 17.1% เลยนะก็ที่แน่ๆก็จะเห็นถึงการเพิ่มมากขึ้นนะคะของผู้สูงอายุ But the most important increase will not be on the segment, but on the elder segment, the plus 75 years old segment, because that segment will increase by 3 points versus 2 points for the youngest segment. แล้วก็อันนี้เป็นช่วงอายุ 64-70 ปีนะคะก็คืออัตราการขยายตัวเนี่ยมี2 จุดนะคะแต่ทีนี้อายุที่เกินขึ้นไปเกิน 75 อัพขึ้นไปเนี่ยนะคะก็จะขยายตัวถึงเรียกว่า 3 จุดทีเดียวนะคะตามสถิติที่เห็นนะคะเป็นกลุ่มอายุ 75 ปีขึ้นไป We have, in terms of age, we have in the French market 3 segments. ตอนนี้กลุ่มผู้สูงอายุก็จะมีครอบคลุมผู้เรียกว่าเป็นผู้บริโภคสูงอายุชาวฝรั่งเศสเนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3 กลุ่มหลักๆนะคะ The younger segment is called the active senior segment, and we are here covering the people who are between 60 and 73 years old. กลุ่มแรกนะคะจะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ยังเป็น active senior หรือก็คือยังดูแลตัวเองได้อยู่นะคะยังเป็นกลุ่มที่หนุ่มสาวสุดแล้วในหมู่ผู้สูงอายุตรงนี้ก็คืออายุประมาณ 60-73 ปีนะคะนี่เป็นกลุ่มแรก So during that period, these people will have to go through 2 major changes in their life. พวกกลุ่มนี้เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นนะคะเป็นหลักๆเลย2 เรื่องนะคะ The first major change will be the age of retirement. In average, French senior people will go to retirement around 62 years old. ก็คือประเด็นแรกเลยเขาจะเป็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตพวกเขาก็คือเรื่องของการเกษียณนะคะเกษียณจากการทำงานนะคะในฝรั่งเศสอายุ 62 ปีนะคะที่เป็นช่วงอายุของการเกษียณนะคะ And 1 year later, in average, they will have lost their both parents. Both parents will unfortunately have passed away when they are in average 63 years old. และแน่นอนอายุขัยนะคะเป็นซึ่งทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเป็นอย่างที่2ก็คือการสูญเสียพ่อแม่นะคะของคนวัยนี้นะคะตามอายุขัยเพราะว่าถ้าตัวเอง 62 แล้วพ่อแม่ก็คงจะต้องเติมขึ้นไปมากขึ้นนั่นก็คือเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงนะคะนอกจากเรื่องการเกษียณอายุแล้วก็การสูญเสียพ่อแม่ของคนวัยนี้ Please keep in mind these 2 facts, the age of retirement and the loss of their parents, because these 2 things will be very important and will highly impact the way senior people will consume after that. แล้วแน่นอนว่าปัจจัยความเปลี่ยนแปลงในชีวิต2 อย่างเนี่ยนะคะก็จะส่งผลกระทบต่อการเลือกที่จะบริโภคของคนสูงอายุกลุ่มแรกนี้ด้วยนะคะที่เขาดูตรงนี้เพราะว่ามันมีเป็นปัจจัยนะคะ The next segment, we call them the fragile senior segment. The people are now between 74 years old and 83 years old. กลุ่มที่2เรียกว่าเป็น fragile seniors ก็คือเป็นกลุ่มที่เริ่มมีความอ่อนแอเกิดขึ้นแล้วนะคะในช่วงอายุ 74-83 ปีถือเป็นผู้สูงอายุกลุ่มที่2นะคะซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นช่วงความเปลี่ยนแปลงของตัวพวกเขาเองนะคะตัวผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเอง What is the main difference between active senior and fragile senior? Well, the age, of course. Fragile senior are older than active senior, but there is something which happened, which is very important. And that's why we make a split between active and fragile senior. It's at the age of 73 years old, in average, the senior people in France have their first major health accident. ก็คืออายุเยอะขึ้นก็ป่วยได้เยอะขึ้นนะคะนี่ก็เลยเป็นปัจจัยสำหรับกลุ่มที่2ในความแตกต่างกับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มแรกเนี่ยอาจจะโรคภัยไข้เจ็บยังไม่มากนะแต่ว่ากลุ่มที่2นี่เริ่มมาแล้วนะคะ74-83
นอนนะคะที่เป็นการอุบัติของโรคเกิดขึ้นนะในแต่ละตัวผู้สูงอายุนะคะ And of course, this health accident, don't get me wrong, the fragile seniors will remain active, but this accident, this health accident, will change their way of life and the way they want to continue their life. และแน่นอนว่าโรคภัยไข้เจ็บทางสุขภาพที่เกิดขึ้นต่างๆก็ส่งผลกระทบนะคะกับการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุในวัย 74-83 ปีทำให้เขาก็จะต้องตัดสินใจหรือว่าดูแลตัวเองอย่างไรดีที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในวัยนี้เพราะว่าก็แก่กว่าถ้าเทียบกับกลุ่มแรกก็แย่อยู่ And the last category, which is not really the key focus on this project, but we have to speak about them. We call them the dependent seniors. It's after 83 years old. Why? Because after 83 years old, again, there is a major change in the life of our senior French people. It's the time where they are not independent anymore, and they go to retirement residencies or nursing homes, or no. So again, they are not consuming the same way. Okay. กลุ่มที่3นะคะเป็นกลุ่มที่อายุ 83 ปีขึ้นไปนะคะก็ถือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น dependent seniors ก็คือต้องพึ่งพิงนะการดูแลจากคนอื่นแล้วนะคะเพราะว่าอายุเยอะมากถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ target group หลักนะคะที่เราจะสนใจในเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเราก็อยากจะพูดถึงให้ทราบด้วยว่าเป็นกลุ่มที่3นะคะซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีแนวโน้มของการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียวนั่นก็คือว่าเขาจะไปพักอยู่ที่ต้องมีเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็คือการไปอยู่ในบ้านหลังเกษียณนะคะหรือว่าจริงๆเป็นลักษณะของ nursing home นะคะหรือเป็นแบบเอาตรงๆว่าเหมือนบ้านพักคนชราตรงนี้แล้วนะคะก็เป็นแบบนั้นนะคะก็จะเป็นอีกกลุ่มเป็นกลุ่มสุดท้าย So we have just analyzed the market in terms of actual age. How old are you? What are the major changes in your life, and how do you consume? But something maybe even more important than that is what we call the perceived age. The perceived age is how senior French people feel the age. จริงๆแล้วมันมีแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือเป็นสิ่งที่เราจะพิจารณาถึงก็คือเป็น actual age คืออายุจริงนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีอายุจริงเท่าไหร่กับอีกอย่างคือเป็น perceived age ก็คืออายุที่คนสูงวัยชาวฝรั่งเศสเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอายุเท่าไหร่นะ And the first two categories, the active senior and the fragile senior, feel much younger than they actually are. They feel up to 15 years younger. Please keep that in mind because this is something that does not exist in Japan. คนฝรั่งเศสจะรู้สึกนะคะคนสูงอายุชาวฝรั่งเศสจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหนุ่มสาวกว่าอายุจริงเนี่ยถึง15 ปีเป็นสิ่งที่เขาฟีลความรู้สึกของเขานะมันอาจจะด้วยความแอคทีฟหรืออะไรก็ตามซึ่งอันนี้เป็นความแตกต่างกับผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นนะ So what does it mean? It means that when you design for an active senior in France who is 73 years old, you don't design for a 60 years old person. You design for a 50 years old person. ฉะนั้นเวลาที่เราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องหนุ่มสาวขึ้นเขาบอกอย่างไรทานอยู่นะคะคือไม่ต้องไปออกแบบแก่มากสำหรับ60 ปีคือเขายังฟีลว่าเขา50 นะก็คือก็อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างนะคะของตลาดฝรั่งเศส And that's one of the major reasons why, and again, I have been very much impressed by the quality of design developed for the Japanese market. But 90% of this design are not suitable to the French, especially for fashion, to the French market, because we have this huge gap in France between the actual age and the perceived age 15 years
เราไม่รู้จริงๆแล้วก็คือเหมือนเขาประทับใจในผลิตภัณฑ์ที่ของตลาดญี่ปุ่นที่ได้เห็นนะคะในเรื่องคุณภาพเรื่องการออกแบบแต่อันนั้นมันก็เหมาะกับตลาดของผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นอย่างแท้จริงเนื่องจากเราก็เห็นถึงธรรมชาติของความรู้สึกในการแก่ในการชราของสองชาตินี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าที่เคยออกแบบแล้วเหมาะกับตลาดผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นจึงไม่เหมาะนะคะเรียกว่ากว่า 90% เลยกับตลาดของผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสนะคะ Now, where do they live? These senior people. French senior people are migratory people. แล้วเขาอยู่ไหนกันบ้างนะคะผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเขาอยู่ไหนกันบ้างนะคะเขาอพยพย้ายถิ่นฐานบ้างหรือเปล่า They are migratory people because as soon as they retire, they move away from the urban centers. And on the map on the left side, you see where they move from. They move into 3 directions. Number 1, they move, that's on the left side, they move by the Atlantic Ocean. นี่เป็นพูดถึงเรื่องของการย้ายถิ่นพำนักนะคะโดยเฉพาะยิ่งหลังเกษียณนะวัยหลังเกษียณเนี่ยเป็นกลุ่มแรกนะคะคือที่เป็น active senior เนี่ยนะคะตามสถิติแล้วนะคะที่เห็นถึงการเคลื่อนย้ายตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะย้ายออกไปนอกเมืองนะคะออกไปอยู่ในเขตจังหวัดอื่นๆนะคะนอกเหนือจากในตัวเมืองนะคะอย่างเช่นในปารีสหรืออะไรต่างๆอย่างเช่นไปอยู่ตามริมชายฝั่งนะไปอยู่ตามทะเลนะริมทะเลอย่างนี้นะคะ Atlantic Ocean. นะไปอยู่ตามริมทะเล Atlantic Ocean, all along the Atlantic Ocean, and also the Mediterranean. อ๋อแล้วก็อย่างเช่นไปอยู่ทางริมทางสมุทรแอตแลนติกนะคะหรือว่าไปอยู่ทางเขตเมืองที่อยู่แถวเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ And then, when they are 75 years old plus, they come back to the urban centers. Why? Because remember, at 73 years old, they had their first health accident. So they want to come back to the urban centers because this is where you have more hospitals, more nurses, more doctors, more people. So they need to take care of their health. นะเพราะอย่างที่ตอนแรกกลุ่มแรกที่ยังไหวอยู่นะคะ60-74เนี่ยก็อยากจะย้ายออกจากนอกเมืองไปอยู่ในเมืองต่างๆนะคะที่อยู่ริมทะเลแต่พออายุประมาณอย่างที่เราทราบไปตอนแรกคือเริ่มเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางนะคะเนื่องจากมีเหตุผลทางโรคภัยไข้เจ็บทางสุขภาพเกิดขึ้นในช่วงประมาณอายุ73-75 ปีเนี่ยนะคะก็เริ่มที่จะย้ายกลับเข้ามาอยู่ในตัวเมืองแล้วนะคะเหตุผลนั่นก็คือว่าใกล้หมอใกล้การดูแลทางการแพทย์นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักในเรื่องของการโยกย้ายซึ่งผันแปรตามอายุ So what does it mean? Why am I speaking about this? Because again, if you target active people, it's useless to find a distributor in Paris. They are not in Paris anymore. They are, so you need to distribute your products where your customers are, and your customers, they are along the Atlantic Ocean and along the Mediterranean coast. ที่เขาพูดถึงตรงนี้ในเรื่องของที่พำนักใหม่ของผู้สูงอายุหลังเกษียณเนี่ยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าคือถ้าเราจะต้องการหาที่เป็น distributor ในฝรั่งเศสเราก็ต้องดูว่าตอนนั้นลูกค้าเราอยู่ตรงไหนแล้วนะคะถ้าเราจะเล่นกลุ่มที่เป็น active seniors เนี่ยเราก็ต้องดูว่าไปขายในเมืองเนี่ยก็ในปารีสที่มันก็คงไม่ได้เราก็ต้องดูว่าเขาย้ายไปอยู่แถบโอเคอยู่แถวแบบริมมหาสมุทรแอตแลนติกหรือว่าไปอยู่แถบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะเราก็จะต้องไปดูที่ distributor ที่อยู่ตรงนั้นมากกว่าถ้าในสำหรับกลุ่มแรก So they move in France, these senior people, but they also move a lot and more abroad. แล้วก็ไม่ได้ move แค่ในประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะไม่ได้หมายถึงย้ายไปตามเมืองต่างๆในฝรั่งเศสแต่ว่าคนสูงอายุชาวฝรั่งเศสออกนอกประเทศด้วยเช่นเดียวกัน
นะคะนี้พวกเราอาจจะเคยเห็นอยู่บ้างนะคะที่ชาวฝรั่งเศสให้ไปอยู่ตามประเทศอื่น It is estimated that this year more than 500,000, 600,000 people are leaving abroad. มากกว่าเรียกว่า500,000 คนนะผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสนะคะที่เป็นกลุ่มหลังเกษียณเนี่ยก็ย้ายออกไปใช้ชีวิตบ้านปลายนอกประเทศฝรั่งเศสเลย And this number has doubled in 5 years. So it's a huge increase and a booming market. French retirees who are living abroad. แล้วก็ปีนี้นะคะเป็นประมาณขนาดนี้นะคะแล้วจะดับเบิลขึ้นอีกนะจะทวีคูณขึ้นอีกเป็น2 เท่าด้วยซ้ำนะคะใน5 ปีนะคะสำหรับจำนวนผู้สูงอายุฝรั่งเศสที่จะย้ายออกไปอยู่ในต่างแดนนะคะ Where? Well, first of all, they go to North Africa, to countries like, for instance, Morocco. ในประเทศจุดหมายปลายทางแรกทางแอฟริกาเหนือนะคะก็อย่างเช่นที่โมร็อกโกนะคะนี่ก็จะเป็นจุดหมายปลายทางแรกของชาวฝรั่งเศสนะคะ We have 51,000 people who are living in Morocco with a rise of 4% per year. ก็มีประมาณตั้งเรียกว่า 50,000 คนได้นะคะที่ไปอยู่ในโมร็อกโกนะคะ But from speaking the rise of extremism, religious Muslim problems and so on, more and more French people are now very reluctant to go to North African countries. แต่ว่าในปัจจุบันช่วง2 ปีที่ผ่านมานี้ก็ด้วยปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการก่อการร้ายนะคะที่เกิดขึ้นหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนานะคะที่แตกต่างสมควรเลยนะคะก็ทำให้คนฝรั่งเศสนะคนแก่ฝรั่งเศสไม่ไปแล้วนะคะที่โมร็อกโกนะคะก็เปลี่ยนที่หมายไปน้อยลงหรือไม่ไปเลยเปลี่ยนที่หมาย And this is also, to my mind, how Thailand could take benefit of the situation, because I believe these people who are willing to live in North Africa, they could perfectly live in Thailand. สำหรับอันนี้ก็ดูจะเป็นข้อได้เปรียบของพวกเรานะคะในประเทศไทยที่อาจจะได้รับตลาดนี้เพิ่มขึ้นก็ได้เพราะว่าชาวฝรั่งเศสก็เป็นอาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เล็งเป้าหมายว่าอยากให้มาอยู่ในประเทศเราก็เป็นได้นะคะในช่วงหลังเกษียณแล้ว The most important destination is not North Africa, it's Portugal. ก็เป็นโปรตุเกสอีกประเทศหนึ่งค่ะที่เป็นจุดหมายปลายทางของผู้สูงวัยชาวฝรั่งเศสนะคะ Why? Because Portugal is in Europe. เพราะว่าโปรตุเกสก็อยู่ในยุโรปอยู่แล้วนะคะ And Portugal is offering a very nice combination of great services for senior people and tax incentives. ในโปรตุเกสก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นตัวดึงดูดนะคะให้คนสูงอายุชาวฝรั่งเศสเลือกที่จะไปอยู่ในหลังเกษียณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บภาษีหรือว่าเรื่องของการดูแลอย่างดีนะคะนั้นคือคุณอยู่ในยุโรปด้วยนะคะก็ง่ายไม่ได้ไกลกันมาก I strongly believe again that Thailand could take some great market shares over Portugal because in Thailand we have already a lot of assets. We have the health system, which is pretty good, if not excellent. Of course, I'm talking about all these top hospitals like Tibet or Murad or Bangkok Hospital, or all these. But you know, this kind of hospital do not exist in Morocco nor in Portugal. So Thailand has a lot of things to do in this market, but you need the three things. You need services, you need health care system, and you need tax incentives. ก็ประเทศไทยก็ถ้าจะเปรียบเทียบกับโมร็อกโกแล้วเนี่ยแน่นอนว่าไทยเราก็มีความเป็นไปได้นะคะที่จะเป็นตลาดใหม่นะคะ
นะคะที่เป็นเป้าหมายเป็นจุดหมายปลายทางใหม่นะคะที่ผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเนี่ยอยากจะเลือกที่จะมาอยู่ใช้ชีวิตบ้านปลายที่นี่ก็มีนะคะเพราะด้วยความที่เราก็มีต้นทุนมากมายอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะทางการแพทย์นะความทันสมัยทางการแพทย์การให้การบริการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเซอร์วิสต่างๆขึ้นชื่อว่าดีกว่าหลายๆที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ health care นะคะการดูแลสุขภาพหรือว่าในเรื่องของการเก็บภาษีนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหลักๆนะคะที่ชาวฝรั่งเศสนะคนสูงวัยเนี่ยก็จะเลือกเป็นปัจจัยที่จะทำให้เขาตัดสินใจนะคะ So tax incentives, sorry, I cannot do anything for you. I'm not Thai. I'm not the Prime Minister. But for goods and services, I have some good ideas that I would like to share with you later on. ค่ะสำหรับเรื่อง tax ก็คงไม่สามารถที่จะนำเสนอได้มากกว่านี้นะคะแต่ว่าในส่วนอื่นเกี่ยวกับเรื่องของ service หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะเขาก็จะนำเสนอลงไปในรายละเอียดนะคะ So these senior people, where do they live? I'm not talking here about the geographic distribution anymore, but the location of their apartment. But do they live in a residency? Do they live? Well, most of French senior people wants to remain independent. ก็อย่างที่ตอนนี้เราจะไม่ได้ดูเกี่ยวกับเรื่องของทางภูมิศาสตร์นะคะว่าเขาไปอยู่ที่ไหนแต่มันก็ยังเป็นคำถามอยู่ที่ว่าแล้วผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ตรงไหนคือหมายถึงว่าที่พักอาศัยเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะคือพวกนี้อยากจะยังอยู่แล้วก็เป็นลักษณะที่ independent พอสมควรคือหมายความว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะอยู่เองเนี่ยอยู่ยังไง So they want to be independent, but they also want to live with, or they also want to be surrounded by people of the same age. แต่อย่างไรก็ตามถึงจะอยากอยู่แบบเป็นช่วยเหลือตัวเองได้ต้องใช้คำนี้แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีสังคมอยู่นะคะการอยู่แวดล้อมไปด้วยคนวัยเดียวกันเขาอยู่อย่างนี้ So they don't want to they want to postpone as much as possible the time where they will have to go to retirement residences or nursing homes. They want to remain there, but they want to be also surrounded by the same category of age of people. So they are willing to sell their old apartment, buy a new one or rent a new one in new residences, in collective residences for senior people. ค่ะก็คือทุกคนก็ยังไม่มีใครอยากไปอยู่บ้านพักคนชราหรือว่าสถานnursing homeสถานพยาบาลแบบนั้นนะคะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วบางครั้งเราก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพอะไรแบบนั้นแต่เขายังเลือกที่จะอยากที่จะอยู่ท่ามกลางสังคมอยู่บ้านนะคะอย่างจริงๆอยากอยู่บ้านเดิมแต่ว่าแวดล้อมไปด้วยคนแบบเดียวกันที่ว่าเขาจะนำเสนอว่าแล้วถ้าอย่างนั้นในเรื่องของที่พักอาศัยเนี่ยที่จะเป็นเช่นการซื้อการขายหรือว่าการให้เช่านะคะอพาร์ตเมนต์นะคะที่เป็นลักษณะการอยู่ร่วมกันของคนสูงอายุวัยเดียวกันเนี่ยนะผลิตภัณฑ์ใดๆที่จะเอื้อตรงนี้ได้บ้างนะคะหรือการให้การบริการนะคะที่จะ This market is a new market. The fact that people want to live, to be independent, but surrounded by the same category of age of people, it's a new market, it's a booming market, and it's a new economy. And the French government has called it the silver economy. And I can tell you that right now, the French government is investing, is supporting a lot of projects in order to help startups, small companies in France, develop projects for senior people. ค่ะว่าอย่างที่รัฐบาลฝรั่งเศสตอนนี้นะคะให้การสนับสนุนนะเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับโปรเจกต์ในลักษณะก็คือว่าอย่างที่อยู่อาศัยหรือว่าการที่อยู่อาศัยที่จะมีจัดไว้สำหรับผู้สูงอายุนะคะที่จะอยู่ร่วมกันได้ในลักษณะอพาร์ตเมนต์หรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ใช่เป็นลักษณะบ้านพักคนชรานะคะอันนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่ของฝรั่งเศสที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากมันบูมมากเลยนะคะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล
นะคะโดยที่ออกมาเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าเป็น Silver Economy Market นะคะนั่นก็คือ Silver เดาว่าน่าจะมาจากสีผมที่เป็นแบบภูเขาอะไรเงี้ยนะคะสีเงินก็เลยเขาเลยใช้ชื่อโปรเจกต์นี้นะคะเป็นแบบตลาดเศรษฐกิจของผู้สูงอายุนะคะที่จะดูแลเรื่องนี้ So in 10 years from now, the senior community, so they will have their own apartment, but in a collective residence for senior people. They will also live in adapted and well-equipped, connected Wi-Fi or high-tech services place. This place will be also well integrated into the city. แล้วก็ในอนาคตอันใกล้ที่เขาวาดหวังว่าจะให้เป็นนะคะจากโปรเจกต์ของ Silver Economy ของฝรั่งเศสอันนี้ก็คือให้ผู้สูงอายุได้อยู่รวมกันใน Community Living นะคะที่เขาจะมีการoffer สิ่งต่างๆที่มาจากเทคโนโลยีทันสมัยเนี่ยให้อยู่ร่วมเช่นจะมี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตมีความต้องการขั้นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะให้กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้และที่สำคัญจะต้องลิงก์อยู่กับเมืองด้วย So the French government has identified or has split the market into two sub-markets. The first market is named the very, for the silver economy, the very elderly market. And this market is weighting, the economic weight is around 60 billion euros. รัฐบาลฝรั่งเศสนะคะที่ออกโปรเจกต์เรื่องผู้สูงอายุนี่นะคะ Silver Economy เนี่ยนะคะเขาก็เป็นเรื่องของการรวบรวมเรื่องผลิตภัณฑ์การบริการอะไรโดยมีกลุ่มเป้าหมายนะคะที่แยกออกดังนี้ก็คือกลุ่มแรกนะคะเป็นหลักๆเลยนะคะ The very elderly market ก็คือตลาดสำหรับผู้สูงอายุมากนะคะซึ่งลงทุนเนี่ยเกือบ60,000 ล้านยูโรนะคะสำหรับตรงจุดนี้นะคะในเรื่องการให้บริการนะคะด้านต่างๆเนี่ยเขาจะอธิบายต่อนะคะว่ามีอะไรบ้างที่รัฐบาลสนับสนุนตรงนี้ Again, this part of the silver economy, the 60 billion euro market, is not ready for you because a lot of, I mean, why not? But it would be very difficult for Thai companies to penetrate this market because what we are talking about here, we are talking about goods and services dedicated to personal care, and a lot of companies, French startups, are working on this market. So the competition is very steep. ตอนนี้ค่อนข้างจะยากสำหรับพวกเรานิดนึงสำหรับที่เราจะเจาะตลาดนี้นะคะในแง่ของว่าคนไทยจะเจาะตลาดของตลาดสำหรับผู้สูงอายุมากเนื่องจากมีบริษัทฝรั่งเศสหลายบริษัทนะคะมากมายเลยที่กำลังเล่นเรื่องนี้อยู่นะคะที่จะดูเรื่องของการให้บริการส่วนบุคคลที่เป็น personal service นะคะหมายถึงการดูแลผู้สูงวัยนะคะส่วนบุคคลหรือว่าการให้ความช่วยเหลือต่างๆนี่คือทางฝรั่งเศสเขาลงทุนด้านนี้หนักมากเพราะฉะนั้นการแข่งขันเราอาจจะทำได้ยากนะคะสำหรับคนนี้ But it's interesting to keep in mind this market. Why? Because you can take some good examples of what French companies are doing in terms of services for healthcare, for personal care in France, and apply these concepts or modify these concepts and create your own concepts for Thailand. แต่เราก็สามารถที่จะ adapt ประยุกต์นะคะเราดูเขาไว้เป็นตัวอย่างก็ได้สำหรับตรงจุดนี้แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับตลาดในบ้านเราเองนะคะในเรื่องของเป็นการดูแลนะคะให้ความช่วยเหลือด้านคนนะคะให้ความช่วยเหลือด้านทางการแพทย์ที่เป็นเจาะเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุมากๆนะคะมาปรับใช้กับในตลาดเมืองไทยก็ได้ Your priority market, if you want to penetrate the French senior market, is the second one, is what the French government calls the market of seniors, and that segment weighs 92 billions of euros of annual turnover in 2000. อันนี้ก็คืออันนี้จะเหมาะสำหรับที่ตลาดที่พวกเราจะสามารถที่จะเจาะตลาดตรงนี้ได้นั่นก็คืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็น senior market นะคะ
สำหรับผู้ที่มีอายุสูงกว่า60 ปีขึ้นไปนะคะตรงนี้เนี่ยที่รัฐบาลลงทุนไปนี่ก็เรียกว่า 92,000 ล้านยูโรเลยนะคะโดยที่มุ่งเป้าหมายหลักๆเลยคือสำหรับกลุ่มที่เป็น2 กลุ่มแรกนะคะที่ยังอายุไม่แย้จัดก็คือตั้งแต่60 ปีขึ้นไปจนถึงประมาณ73 74 A very interesting figure is the one on the right here, is the consumption weight of the senior in France. You remember, we have seen earlier on that the French senior only represent 25% of the population. ก็เป็นกลุ่มใหญ่นะคะเพราะว่าถ้าเราจะทำตรงนี้เนี่ยก็ถึง 25% นะคะในจำนวนประชากรฝรั่งเศสทั้งหมดนะคะเป็นผู้สูงอายุ They represent 5%, but they represent 60% of the total turnover, the total money which is spent every year on food, on home equipment, and on leisure expenditure. When you analyze the market, look at the population. The senior, one quarter, 25% of the total population. But the total budget spent on food, we take the French people, all the French people, what they spend on food, 60% of the expenditures, the total expenditures, are made by senior people. We only represent 25% in terms of number of people. In terms of money spent, 60%. ก็คืออย่างเช่นในถ้าพูดถึงเรื่องของสถิติสัดส่วนต่างๆเนี่ยนะคะในการลงทุนที่รัฐบาลลงทุนให้เนี่ยเราแน่นอนว่ามีผู้สูงอายุถึง 25% นะคะในประชากรฝรั่งเศสนะคะการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินหรือเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องของการดูแลทั่วไปถึง 60% นะคะก็มากนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นตลาดที่ใหญ่ Why is that? Why this? Because it's a huge gap. It's an amazing gap. Only you would expect that 50% of the population represent 60 or 70. No, it's 25% represent more than half. Why? For 2 reasons. The first reason is that the senior people, the active senior people, are spending money for themselves and also for their children. Their kids, their children. That's the first reason. And the second reason, which is even more important than that, and you see it in the leisure expenditure figure, they spend also money themselves because they have money and they want to buy high value products and they want to enjoy themselves. That's why they spend so much money. ตลาดผู้สูงอายุนี่เป็นเพราะผู้สูงอายุเนี่ยมีกำลังจ่ายนะคะสำหรับที่จะดูแลตัวเองพัฒนาสุขภาพตัวเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นจำนวนเงินที่เขาจะสามารถจ่ายได้เนี่ยไม่น้อยเลยในเรื่องของการให้มีเรื่องของความสวยงามนะคะเรื่องของสุขภาพที่ดีนะคะเรื่องเหล่านี้เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยมีพร้อมที่จะจ่ายดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ Look at the leisure market. And look at, I don't know, in the leisure market, to take the cruise sector. Cruising. อย่างเช่นในเรื่องที่เขาจ่ายได้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของกิจกรรมยามว่างอย่างเช่นการล่องเรือเนี่ยผู้สูงอายุก็ยินดีที่จะจ่ายตรงนี้เพื่อความสุขในชีวิตของเขาอ่ะค่ะ The armies are building up the boats, huge cruise boats, all around the world. But the place where they manufacture the largest boats in the world are in France at the time being. And American companies, for instance, are placing orders for 5,000 people boats, huge boats. And it's on and on and on because when you go and cruise on these boats, all these boats are full of senior people. อย่างเช่นยกตัวอย่างถึงเรือสำราญเนี่ยนะคะที่เป็นลำใหญ่โตมากเลยเนี่ยนะคะก็ผลิตที่ในฝรั่งเศสแล้วก็มีจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคนแก่สูงวัยทั้งนั้นเลยนะคะที่เลือกที่จะใช้ชีวิตในยามว่างเนี่ยนะคะ
นะคะอย่างเช่นการล่องเรือสำราญนะคะ So really for me this figure is key to keep in mind, and that's why I am so optimistic about the senior market in France, because they have the money and they spend the money. ก็อย่างที่เขาบอกว่าทำไมเขารู้สึกว่าเขามองโลกในแง่ดีทีเดียวกับตลาดนี้ก็คือเขาเห็นถึง possibility ต่างๆเพราะว่าคนแก่เนี่ยมีเงินมีตังค์แล้วก็จ่ายด้วยนะคะใช้จ่ายกับเงินก้อนนั้นด้วย Now let's tackle the second part of this today's presentation, the lifestyle analysis. ตอนนี้เขาจะไปถึงส่วนที่สองที่จะวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะของผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสนะคะ The first segment that we have identified in the senior market in France, we have called it the active seniors, free to interact. นะก็คือเราจะไปดูกลุ่มแรกนะคะที่เราจะวิเคราะห์ตลาดก็คือกลุ่ม active seniors นะคะ active seniors ที่เราพูดกันก็คืออายุ 60-73 ปีนะคะนั่นก็คือเขาใช้คำว่ามีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้เป็นคอนเซ็ปต์ So these people, we are starting here at 60 years old. They are already a pivotal generation. They are what we call the baby boomers. They were the people who were born right after the Second War in Europe. กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มวัยอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะอยู่ในช่วงประมาณ 60-64 ปีพวกนี้นะคะที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม baby boomers baby boomers ก็คือในทางสังคมศาสตร์เขาจะเรียกว่าเป็นพวกกลุ่มที่เกิดหลังช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2กลุ่มนี้เพราะฉะนั้นตอนปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณ60 กว่า So between 60 and 64 years old, a few things have to be highlighted. First of all, you remember, at 63 years old, these people go to retirement. At 63 years old, they lose or their both parents have passed away. อย่างที่ได้กล่าวในช่วงแรกนะคะคนกลุ่มนี้ที่มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิต2อย่างนะคะนั่นก็คือการที่พวกเขาretire ออกมาหลังอายุ 62 ปีอีกประเด็นหนึ่งที่เราเคยพูดกันไปแล้วก็คือการที่สูญเสียพ่อแม่ไปแล้วนะคะในวัยนี้โดยส่วนมากนะคะ After that, at 64 years old, these people are free again. Why free? Because, I mean, their children are not living home anymore. They went to universities, they had their first job, so they moved away from the parents. So they don't have to support the children anymore, financially speaking. They have lost, unfortunately, both parents, but they don't have to support financially the parents anymore, and they have the heritage comes into the loop, so they have maybe some money from the heritage, and they are retired. So all their money is for them, and they want to enjoy. ในช่วงโดยเฉพาะยิ่งพวกที่64อายุประมาณ64 ปีพวกนี้นะคะก็คือเรียกว่าลูกก็เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วหรือว่าไปทำงานทำการอะไรแล้วนะคะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยเรื่องเกี่ยวกับเงินทองจากตัวพวกเขาแล้วที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่เหลือคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยนะคะจบอีกด้วยซ้ำฉะนั้นในเรื่องของสถานภาพทางการเงินของคนกลุ่มนี้เนี่ยมีความอิสระคล่องตัวสูงนะคะดังนั้นเมื่อมีเงินก็คงจะเป็นตลาดที่จะจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างแน่นอนนะคะ So from 65 years old onwards, they have like up to the first health accident. Remember the limit between the active senior and the fragile 73 years old. They have basically 1 decade, 10 years to enjoy themselves, spend their money on products and goods they want to buy, and make the best of their life. ดังนั้นในช่วงประมาณอายุ 64-65 เนี่ยเรื่อยไปจนถึงก่อนที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะขึ้นในช่วงที่เราคงจำได้ว่ามีกลุ่มอีกกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เริ่มอ่อนแอจากการเจ็บป่วยคือเป็นกลุ่ม fragile seniors เนี่ยนะคะในช่วง70 กว่าปี 73 ปีขึ้นไปเนี่ยฉะนั้นใน10 ปีตรงช่วงระหว่างนี้นะคะประมาณเกือบ10 ปีเนี่ยเขาก็ enjoy life ค่ะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเงินมีก็จ่ายนะคะเพื่อความสุขของตัวเองในช่วงนี้
จึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการที่เราจะมีผลิตภัณฑ์ใดๆที่จะตอบสนองคนตรงช่วงอายุตรงนี้ได้ดี So these active seniors, and the pictures speak by themselves here. We have analyzed these active seniors and break down them into two categories. The first category is really the let's enjoy life, let's have fun thing. We call them the progressive consumer. And the other one, which is a little bit older, but still in the same age category, the 65, 74 years old category, we call them the evolved consumers. ก็คือในกลุ่มแรกที่บอกเนี่ยว่าเป็นผู้สูงอายุที่ยังดูแลตัวเองได้นะเป็นแรงใหญ่ๆก็คือ 60-73 ปีเนี่ยใช้ชีวิตอิสระมีความสุขนี่แหละแต่ยังแยกออกมาเป็น2กลุ่มย่อยนะคะตามที่เรียกว่าตามทัศนคติของการบริโภคของเขาเนี่ยกลุ่มแรกที่เราเรียกว่าเป็น progressive consumers นะ progressive consumers คือเป็นพวกที่แบบมีความพอใจอยากได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆหลังจากเกษียณตัวเองมาเนี่ยคือยังไหวอยู่เนี่ยก็จะทำอะไรที่เปิดรับสิ่งใหม่อยากรู้อยากเห็นนะคะคือใช้ชีวิตฉกฉวยช่วงเวลาที่ยังแข็งแล้วมีเงินอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่1อีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นประมาณอายุ65ขึ้นเนี่ยนะคะแต่ยังไม่ได้ถึงกับที่จะเป็นมีความอ่อนแอเจ็บไข้ได้ป่วยมากมายนะเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็น involved consumers ก็คือจะเป็นอีกกลุ่มนะคะเดี๋ยวเขาจะอธิบาย So the major difference between in terms for us, remember, we're in business. So let's come back to the core of this project: consumption. How do they consume? The progressive consumers, they really see consumption and consuming way of life. ในกลุ่มแรกเนี่ยนะคะกลุ่ม progressive consumers เนี่ยเขาจะคอนซูมพวกที่จะใช้จะเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเพื่อวิถีชีวิตนะเพื่อการใช้ชีวิตของเขานะคะอย่างที่มีความสุข While the second category, the involved consumer, it's a little bit different. They do purchase a lot of things, but in a different way. They purchase things that have a meaning. They want to buy meaningful products. กลุ่มแรกกับกลุ่มที่2ต่างกันตรงที่ว่ากลุ่มแรกเนี่ยใช้จ่ายแบบเพื่อความสุขของตัวเองโดยไม่ได้คำนึงอะไรมากแต่ในกลุ่มที่2คือเป็น involved consumers จะใช้จ่ายเพื่อผลิตภัณฑ์ที่มีความหมายมีอะไรมากกว่านั้น So let's first analyze and detail the first category, the progressive consumers. ตอนนี้เราจะมาดูลงไปในรายละเอียดของกลุ่มแรกก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร We call them, so the progressive consumers, their nickname could be the plenure segment. Plenure is made by pleasure and senior. คือเราจะเรียกกลุ่มแรกนะคะที่เป็น progressive consumers ด้วยคำเล่นๆว่า plenure ก็คือจะเป็นการรวมกันระหว่างคำว่า pleasure คือจ่ายเพื่อความสุขมีความสุขในการจะใช้นะกับความสูงวัยคือ senior เขาก็เลยเรียกว่าเป็น senior plenure. Before, the senior people were very, in France, were very conservative and traditionalists. Not anymore. ในสมัยก่อนเนี่ยผู้สูงอายุฝรั่งเศสก็ค่อนข้างจะถูกมีมุมมองว่าเป็นลักษณะของconservative นะคะเป็นแบบยังดู traditionalist คือยังยึดติดกับความโบราณค่อนข้างจะไม่ค่อยสนใจกับโลกอันก้าวหน้าต่อไปมากนักยังอยู่กับสิ่งเดิมๆอยู่นะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่แล้วนะคะปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไป They are very much, they want to have fun, they want to enjoy themselves, they are very much pleasure oriented. ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะคือเปิดรับสิ่งใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะ enjoy กับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะสำหรับคนแก่กลุ่มนี้นะคะในกลุ่ม progressive consumers ที่เป็นผู้บริโภคหลักตรงนี้ค่ะ They are also very much open-minded. They are not the typical,
sorry to say that, the French arrogant people. No, they are not arrogant at all. They are very open to different cultures, and they are attracted also by adventure, but crazy adventure, a little bit of adventure, and the culture of Asia, for instance, is really appealing. ค่อนข้างจะเปลี่ยนลักษณะเฉพาะของตัวเองไปเห็นได้ชัดทีเดียวนะคะสำหรับคนสูงวัยชาวฝรั่งเศสในปัจจุบันในจากที่ตอนแรกเขาใช้คำว่า arrogant ก็คือหมายถึงเป็น stereotype พอสมควรของชาวฝรั่งเศสนะคะที่ค่อนข้างจะมีความ conservative ดูยิงดูอะไรไม่ค่อยสนใจโลกคือจะสนใจแต่โลกของตัวเองปัจจุบันเปิดรับมากขึ้นแม้กระทั่งสนใจในเรื่องของการผจญภัยความตื่นเต้นกับวัฒนธรรมแปลกใหม่ในสถานที่ต่างกันไปแม้กระทั่งอย่างวัฒนธรรมที่ดูเป็นสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยอย่างเช่นเอเชียนนะคะในวัฒนธรรมที่แตกต่างในเอเชียก็ให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นคือเปิดตัวเองออกสู่โลกภายนอกมากขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนอย่างนั้น They are also very much aware of their environment, and they care about sustainable development. And when we say sustainable development, we say two things. And most of the time, people forget the second dimension. When we talk about sustainable development, we talk about, of course, protection of the nature. And they like to enjoy walking in the nature, and they enjoy participating to nature protection project and so on. Yes, but also most of the time we forget the ethical dimension of sustainable development. Ethics means human beings, protection of human beings, protection of women, protection of children, protection of fragile persons, handicapped persons. So they care about that. คือในถึงแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายแต่ว่าชาวฝรั่งเศสเนี่ยก็ยังสนใจในเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนอยู่นะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ปัจจุบันนี้โลกของเราก็สนใจอยู่นะไม่ใช่แค่เฉพาะฝรั่งเศสนะแต่ตรงนี้คือชาวฝรั่งเศสในแม้กระทั่งในผู้สูงวัยเนี่ยก็สนใจกับตรงจุดนี้มากยิ่งขึ้นนะคะนั่นก็คือว่าสนใจในเรื่องของโอเคเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะการคงไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่ดีธรรมชาติที่ดีกับอีกอย่างหนึ่งก็มาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองในเรื่องของศีลธรรมนะเป็น ethics นะจริยธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือการดูแลในเรื่องของผู้หญิงสตรีนะคะเด็กนะคะคนชราคนแก่นะคะหรือว่าผู้พิการนะคะก็มีความสนใจในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน With regards to technologies and internet, well, they were born right after the Civil War, so in the late 40s, early 50s, without, of course, internet, and they have spent most of their professional career without technology, but for them it's not a problem, and they successfully adapted to the new technologies. And they are now, they are not like the young generation, I'm not saying that, but they are very much connected. And we are saying that 67% of these people, of these senior people, say that they couldn't live without being connected at least once every day. ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี้ยนะคะโลกเราก็พัฒนาตัวไปสูงมากนะคะอย่างเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยสมัยใหม่เนี่ยนะคะเช่นพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะคนแก่นะคนชราในวัยนี้เนี่ยแม้ว่าในตอนที่ช่วงที่เขายังหนุ่มสาวทำงานอยู่เนี่ยเขาไม่คุ้นเคยหรอกนะคะในพวกที่วัย50-60 ปีขึ้นไปกับการใช้เทคโนโลยีใหม่เช่นอินเทอร์เน็ตเป็นตัวอย่างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหลักนะคะเพราะปัจจุบันก็ปรับตัวเข้ามากยิ่งขึ้นแล้วนี่พูดถึงชาวฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ถึงขั้นว่า 67% ของคนสูงวัยชาวฝรั่งเศสที่พูดถึงขั้นว่าทำไม่ได้นะที่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตครั้งหนึ่งต่อวันนะคะคือก็เรียกว่าเขาปรับตัวมากแล้วก็ได้รับการก็ติดเข้าไปกับการใช้แบบนี้แล้วอ่ะนะ What about their private life? Well, we call them the active singles. So
even on the private side, they are very active. And they want, what is very important, they still want to seduce each other. So they are very much attracted by all these outdoor activities, you know, to stay fit, to enjoy themselves, and also to look good, to stay fit, to seduce the other. คืออีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของชีวิตส่วนตัวของผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่พวกเราสนใจต่อได้เพิ่มก็คือเขาสนใจเรื่องยังสนใจในเรื่องให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามแล้วก็มีความมีเสน่ห์ดึงดูดไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหน้าตาอะไรต่างๆนะคะก็ต้องแล้วก็ยังดูฟิตแอนด์เฟิร์มอยู่นะคะก็ยังต้องสวยงามดูหล่อดูแต่งตัวดีดูผิวพรรณดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือยังให้ความสนใจจุดนี้อยู่ไม่ใช่แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะในปัจจุบันนะคะ So this first target, progressive consumer, and like all the other targets, this is the first step, the lifestyle decoding. Now we understand who they are. They are pleasure-oriented, open-minded, desire, etc. Now we're gonna work on the market and how the brands are trying to develop products for them. Second step, and third step, we're gonna give you our recommendations. ตอนนี้เราก็ได้ทราบแล้วว่ากลุ่มแรกที่เป็นผู้บริโภคที่เรียกว่าเป็น progressive consumers เนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าทันสมัยใฝ่ก้าวหน้าอยู่ในวัยอายุ60 ปีขึ้นไปในฝรั่งเศสเนี่ยนะคะว่าเขามีลักษณะคุณภาพชีวิตอย่างไรเขาใช้ชีวิตยังไงนะคะเขาเปิดรับสิ่งใหม่ๆมากยิ่งขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะอยู่กับยังยึดอยู่กับความสวยความงามความแข็งแรงของสุขภาพร่างกายความงามของรูปร่างหน้าตาอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่อธิบายเราได้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็จะอธิบายต่อมาได้ว่าแล้วผลิตภัณฑ์อะไรที่จะเหมาะกับคนกลุ่มนี้ซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องของข้อเสนอแนะนะคะเกี่ยวกับว่าผลิตภัณฑ์แบบลักษณะอย่างไรที่จะเอื้อคนนะคะคนเสร็จแล้วต้องการคนกลุ่มนี้ค่ะด้วย Basically, this progressive French senior person does not exist in Japan, or very, very rare. และแน่นอนว่ากลุ่มนี้เนี่ยลักษณะแบบนี้คนแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในตลาดผู้สูงอายุของญี่ปุ่นนะแต่ว่ามีในฝรั่งเศส It's very specific to France, and also not only to France, but I would say all the southern European countries. Italy also is a little bit. We have a lot of progressive consumers in Italy. นะคะแล้วลักษณะของคนที่ดำเนินชีวิตแบบมีผู้สูงอายุเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ชาวฝรั่งเศสที่มีลักษณะความคล่องตัวหรือยังดูหนุ่มสาวอยู่ในวัย60 ต้นเนี่ยนะคะอย่างเช่นในยุโรปใต้เนี่ยนะคะยกตัวอย่างประเทศอิตาลีเนี่ยนะคะคือคนแก่ดูแก่เราเดาอายุยากมากมีเห็นเองเลยที่อิตาลีที่อยู่ในนี้แบบโอ้โหคือเดาอายุไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นในลักษณะนี้ซึ่งมันแตกต่างจากตลาดของญี่ปุ่นดังนั้นสินค้ามันก็ต่างเขาจะอธิบาย So lifestyle decoding is done. Now let's go to the second step, the market decoding. ตอนนี้เราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์ Market and brands. Yeah. ตอนนี้เราจะดูตลาดนะคะของฝรั่งเศสนะคะแล้วก็แบรนด์ต่างๆ So three sectors. Something very so fashion, interior decoration. So fashion is in the middle. Interior decoration is on the right side, and on the left side we've got accessories and beauty. ค่ะเราก็จะดู3 ส่วนนะคะในส่วนของแฟชั่นนะคะอยู่ตรงกลางนะคะด้านขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในนะคะเป็นเรื่องของตกแต่งบ้านช่องนะคะทางด้านถัดมาด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นพวก accessories ต่างๆนะคะแบรนด์ต่างๆของฝรั่งเศส Look at the woman in the middle here. This brand named Christine Lord is a brand specialized into for senior. They make like 90% of the turnover with senior people. Look at the apparel or the garments that this woman is wearing. Would you imagine that in
in Japan. No way. No way. No way. อย่างเช่นภาพของนางแบบนะคะที่กำลังโชว์ผลิตภัณฑ์นะคะเสื้อผ้าของคริสตินโรนะคะซึ่งเป็นผลิตสำหรับเสื้อผ้าสำหรับผู้สูงอายุในวัยนี้นะคะสไตล์นี้ไม่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นแน่นอนไม่มีทางนะเราจะไม่เห็นผู้คนญี่ปุ่นแต่งตัวแบบนี้ในวัยนั้นนะมากนะคะไม่มีนะ And why is that? Because that woman, she might be 60 or 65 years old, but she doesn't feel 65 years old. She feels 50. เพราะว่าคนสูงอายุที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเอง60นะรู้สึกว่าตัวเองอายุ50อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งตัวสไตล์ก็ยังไม่ไปถึง60จริงนะคะเพราะฉะนั้นสินค้ามันจึงออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะนี่เป็นแบรนด์คริสตินโร Remember, we have seen in a previous slide the difference, the gap between the actual age and the perceived age. This is the perfect example. And as a brand or as manufacturers, what you care about is not the actual age. What you care about is the perceived age. เขานำเสนอตรงที่ว่าเราควรจะเห็นแล้วในตอนแรกกับอายุที่ตัวเองรู้สึกนะคะว่ามันมีช่องว่างระหว่างกันเนี่ยมากพอสมควรดังนั้นในการที่จะผลิตสินค้าเนี่ยสำหรับตลาดตรงนี้เนี่ยคือบางทีเราจะไม่ต้องมองตรงถึงอายุจริงของผู้บริโภคแต่เราอาจจะต้องมองถึงอายุที่เขารู้สึกนะคะว่าเขาอายุเท่าไหร่สินค้าจึงจะตอบสนองตรงนั้นแล้วเขาถึงจะซื้อนะคะ So for menswear, one very interesting brand in the French market is named Aigle, A-I-G-L-E, which is offering an image of adventure, authenticity, and also some part of elegance mixed with fun. They want to have fun, they want to enjoy themselves. So Aigle means eagle in English. แบรนด์ของคุณผู้ชายนะคะของฝรั่งเศสที่เป็นที่นิยมมากนะคะคือชื่อ Eagle ก็คือจริงๆคือ Eagle ที่แปลว่านกอินทรีนะคะของภาษาอังกฤษนะคะแบรนด์นี้เป็นแบรนด์คุณผู้ชายค่ะแล้วก็ขายดีมากนะคะเพราะว่าจะออกมาในลักษณะที่ยังคงมีความสง่างามใส่แล้วสวยดูหรูหราอยู่พอสมควรแต่ก็อยู่ในเสื้อผ้าลักษณะแบบนี้ด้วยคือไม่ได้ฟอร์มอลจนเกินไปแบรนด์นี้ได้รับความนิยมนะ For accessories, for jewelry, for instance, we have a very interesting brand like Mura, for dedicated to senior people, or for leather accessories, Dizigo, which is also an interesting brand. ก็มีแบรนด์ที่เป็นจิวเวลรี่ของฝรั่งเศสนะคะที่ได้รับความนิยมอย่างเช่นมูรักนะคะหรือว่าที่เป็นมีเครื่องอิสเซอรี่ต่างๆขายด้วยนะคะหรือเดซิโก้นะคะก็ขายเป็นเสื้อผ้าด้วยนะคะแล้วก็มีเครื่องหนังบางอย่างด้วยนะคะซึ่งเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสและได้รับความนิยมในคนสูงอายุระดับนี้ด้วย For interior decoration, remember these people, they are attracted by exotic places. They are attracted by Asia. So a very good brand for this market, Maison du Monde or Casa, for their exotic furnishings for both indoor and outdoor. นะสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะตกแต่งภายในนะคะการตกแต่งภายในบ้านอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นอะไรด้วยความที่ตอนนี้ฝรั่งเศสเปิดตัวเองมากยิ่งขึ้นสู่ตลาดโลกหรือสู่ความแปลกใหม่นะคะในโลกที่เอ็กซอติกมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะแบรนด์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านต่างๆก็คือในโซนมงกับทาซ่านะคะที่มีผลิตภัณฑ์มีสินค้าเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมWe already here willing to work on this kind of travel souvenir spirit, but with a lot of open-mindedness, curiosity, and quality. It's not cheap products that we are targeting.
นะก็แต่อย่างไรก็ตามเราก็คำนึงถึงนะคะในเรื่องของการผลิตในพวกของที่ระลึกนะคะจากการเดินทางนะคะหรือว่าสินค้าที่ยังไงสินค้าเหล่านั้นไม่อยู่ในระดับที่เป็นสินค้าราคาถูกยังไงคุณภาพต้องมาก่อนนะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของราคาที่จะต้องต่ำนะคะแต่ในเรื่องของคุณภาพ For on the left side for beauty products, well this senior are very careful, attentive about their appearance, actual age and perceived age. So they want to look younger. ก็แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องอยากหล่ออยากสวยอยู่เหมือนเดิมยังดูหนุ่มสาวนะคะเพราะฉะนั้นการดูแลผิวพรรณนะคะรูปร่างเนี่ยหน้าตาก็สำคัญนะคะดังนั้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมความงามเนี่ยก็จะได้รับความนิยมอยู่นะคะในตลาดผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศส So more than 50% of women in this segment are considering skincare and makeup indispensable. They cannot live without. นะคือ cosmetics นะคะสกินแคร์นะคะการผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะแล้วก็การดูแลผิวพรรณเนี่ยนะคะผู้หญิงชาวฝรั่งเศสกว่า 50% เองให้ความสนใจอยู่เขาไม่สามารถที่จะอยู่โดยไม่มีสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ More surprising, men also are very much in the loop for skincare, not for cosmetics, of course not, but for skincare. And 46% of men are willing to buy skincare products, but skincare products with masculine or very masculine codes. ไม่ใช่แค่เฉพาะลูกค้าหรือผู้บริโภคที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยก็ให้ความสนใจอยู่หลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะมากกว่า 45% ขึ้นไปนะที่คุณลูกค้าผู้บริโภคผู้ชายให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นดูแลผิวพรรณคือสกินแคร์นะคะ For cosmetics and beauty in general, the notion of or the concept of rituals is also something very important to highlight in the packaging. ก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของอย่างเครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะเรื่องของการบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องใส่ใจนะคะหรือว่าต้องยังคงต้องมีความสนใจอยู่นะคะ And there is a brand named Rituals, which is specialized in marketing rituals from the far, from India, from China, from Japan, from North Africa. คือที่สำคัญก็คือคำว่า ritual เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับมันจะไปเกี่ยวเรื่องกับความเป็น exotic นะคะที่คนฝรั่งเศสมองไปสู่โลกภายนอกความแปลกใหม่ของโลกในส่วนอื่นๆอย่างเช่นเอเชียนะคะคำนี้นะคะที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการวิถีชีวิตที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ดูเป็นเอเชียเนี่ยก็มันจะต้องอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยซึ่งผลิตภัณฑ์ลักษณะแบบนี้ที่มีความ exotic มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ดูเหมือนเป็นแบบ exotic ของอินเดียของจากแม้แต่ทางเอเชียอย่างบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับความนิยมในฝรั่งเศสด้วย London for makeup is also willing to answer the market needs here through a more cool and elegant attitude. So London is developing a dedicated line for senior people. แล้วก็เครื่องสำอางสำหรับผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสผู้หญิงเนี่ยนะคะลังคอมก็ยังเป็นที่ได้รับความนิยมอยู่นะคะเพราะว่าเขาทำส่วนใหญ่จะผลิตภัณฑ์ของเขามักจะทำมาเพื่อเซิร์ฟกับคนอายุระดับนี้ And I'd like to show you also something that we are not covering in the project, but I think it's a very interesting advertising. Is the advertising of the Citroën, the French car brand Citroën DS3. The DS3 don't care. เขาอยากจะให้พวกเราได้ดูนะคะเป็นโฆษณาของแบรนด์ในฝรั่งเศสที่เห็นว่าน่าสนใจนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรถซีทรอนนะคะรุ่นหนึ่งนะคะที่คนฝรั่งเศสใช้อยู่แล้วนะคะ
เป็นกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้สนใจนะคะและใช้เยอะมากอันนี้เป็นแอดของ Citron DS3 So that advertising, this is the car, the Citroën. We will see the model who is in this advertising. Her name is Iris Apfel, and she was a fashion icon in the 60s and 70s. หลายท่านคงทราบนะคะอาจจะเคยได้ตามข่าวเกี่ยวกับคุณไอริส อัฟเฟิลซึ่งอายุ94 ปีแล้วเป็นแฟชั่นไอคอนนะคะของฝรั่งเศสนะเปรี้ยวมากตั้งแต่สมัยใช้ชีวิตในช่วง60 70นะคะปัจจุบันนี้มีชีวิตอยู่นะคะแล้วก็เป็นนางแบบโฆษณา Citron DS3 เดี๋ยวเขาเลยจะเปิดให้ดูอายุเยอะมากWe are supposed to have the sound also. Can we have the sound? Yeah, the sound. All right. So you see that, sorry, we don't have the sound. I hope we can have the sound in 1 minute. But you see that woman, she's saying basically that okay, she might be old, but who cares? She wants to have fun. She is going out with her granddaughter. She's driving a car. She's independent, and she is very fashion oriented. ค่ะว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะคือซีทรอนเขาก็เชิญคุณไอริส อัฟเฟิลมาเป็นนางแบบสำหรับโฆษณาเนี้ยนะคะด้วยความที่มีความโดดเด่นกับการเป็นแฟชั่นไอคอนอยู่แล้วนะคะทำให้เป็นตัวที่จะกระตุ้นให้คนสูงอายุเนี่ยได้เห็นว่ามีมุมมองที่ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสูงวัยขึ้นนะคะว่าก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ต้องแก่ตามอายุนะคะใช้ชีวิตได้เหมือนคนสาวๆปกติเลยขับรถยัง enjoy life ในการไปไหนมาไหนนะคะแม้จะอายุเยอะมากปัจจุบันก็เลข9นะคะตรงนี้ Alright, so we'll come back to that. Let's see now. So we have seen for the progressive consumer the lifestyle decoding, the market, how brands are trying to answer the single needs in beauty, in fashion, and in interior decoration. And now let's see our own recommendation. If you want to develop products for progressive consumers, what kind of products you should develop? เราได้รู้จักไปแล้วนะคะว่าใครเป็นผู้บริโภคชาวฝรั่งเศสที่ในตลาดผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสบ้างแล้วเราก็ได้เห็นตัวอย่างแล้วนะคะของผลิตภัณฑ์ฝรั่งเศสนะที่ผลิตออกมาเพื่อสำหรับคนกลุ่มนี้ตอนนี้จะเป็นในส่วนข้อเสนอแนะจากคาแลนนะคะว่าเราจะมีเทรนด์อย่างไรนะคะที่เราจะพัฒนาสินค้าเรานะเพื่อเจาะตลาดกลุ่มนี้บ้างนี่เป็นข้อเสนอแนะนะคะ First of all, when you design products for single people, when you design products for single, it's always a matter of finding the right balance between two things, between functionality. Each product has a function or several functions, and the look and the aesthetics. ในการที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ใดๆนะเบื้องต้นพื้นฐานเราต้องคำนึงถึงความสมดุลนะคะในสองส่วนก็คือในส่วนของการใช้งานนะคะกับความสวยงามนะคะ Well, for this first segment, you can see it on the right, top right corner. The aesthetics, the look, is much more important than the functionality. ในบางทีเนี่ยนะคะในส่วนแรกเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าความงามเนี่ยมันจะมามากกว่าการใช้งานนะคะในสำหรับในกลุ่มแรก First of all, let's see for fashion. In France, the average basket per year, the average amount spent by each French person
is €374. ในส่วนของแฟชั่นเนี่ยนะคะในเรียกว่าการจับจ่ายใช้สอยเพื่อส่วนของแฟชั่นหรือว่า accessories เนี่ยต่อหัวของคนฝรั่งเศสในวัยสูงวัยเนี่ยนะคะถึง€374ต่อปีนะคะอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะคะที่เขาจะจ่ายเพื่อสิ่งนี้ And our segment, the progressive consumer, is spending more than that. แต่ว่าสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะที่เป็น progressive consumers จะจ่ายมากกว่านี้อีกนะคะในส่วนของแฟชั่นหรือ accessories It's around €450 per year and per person, which is a huge budget for fashion. ก็คือจะจ่ายถึง€450นะคะต่อปีต่อคนนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มก้อนที่ใหญ่นะคะ It makes sense. Remember the gap between perceived age and actual age. They want to look good. They want to look young, so they want to buy fashionable apparel. แน่นอนว่าด้วยความอยากยังดูหนุ่มดูสาวนะคะแล้วก็ดูดีนะคะยังดูสวยหล่ออยู่เนี่ยนะก็ต้องจ่ายเพื่อส่วนนี้ไม่น้อยนะคะ But of course, you need to design for them. So you need to find the right balance between fashion, between aesthetics, and functionality. แน่นอนว่าสำหรับผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่จะนำไปเสนอขายคนกลุ่มนี้นะคะก็ย่อมต้องอยู่ในความสมดุลทั้งสองอย่างนั่นก็คือมีทั้งความสวยงามและมีทั้งประโยชน์การใช้งาน So for fashion, when you design products, please think in terms of intergenerational collection. นะเขาใช้คำว่า intergenerational นั่นก็คือจะต้องมีอายุที่หลากหลายได้นะคะเราจะต้องคำนึงถึงส่วนนี้เป็นสำคัญ intergenerational นะคะเป็นส่วนสำคัญ Please also pay attention to the cuts and the overall shapes. Yes, fashion, but not too much. Here, these people are 65, 70 years old. So we want products that will enhance the overall silhouette. นะอย่างเช่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเวลาเราออกแบบเนี่ยนะคะก็คือจะต้องไม่ได้มันก็ต้องดูด้วยนะคะถึงไม่ใช่แค่แฟชั่นมากมายจนเกินไปนะเราก็ต้องดูถึงในที่เหมาะสมกับอายุเขาพอสมควรด้วยนะคะ We want also features that will flatter the morphology. Features like a good fit or freedom of movement. ที่สำคัญก็คือจะต้องเช่นพอดีนะคะเอื้อต่อรูปร่างนะคะแล้วก็สวมใส่แล้วเคลื่อนไหวได้สะดวกคล่องตัวนะคะ We also want more or less technical products like technical fabrics or nice fabrics, very light, with light effect, fluidity, softness. หรือแม้แต่ตัวของเนื้อผ้านะคะก็จะต้องมีเป็นเนื้อผ้าที่ใช้เทคนิคสำหรับที่จะทำออกมาแล้วใส่สบายนะคะเบาสบายลื่นไหลนุ่มนวลเนี่ยนะคะที่เหมาะกับที่คนสูงวัยใส่นะคะ Please also pay specific attention to what we call the visible parts of the body, the neck, the bust, the forearm, the knees. We want to protect them and we want a little bit to hide them, but not too much. We want to be sedative, but we don't want to show too many things. อย่างเช่นการออกแบบเสื้อผ้าบางส่วนสำหรับผู้สูงอายุฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องดูในเรื่องที่ว่ามันมีส่วนในร่างกายนะคะที่เป็นส่วนที่คนเห็นได้เช่นในช่วงคอหรือว่าช่วงแขนหรือว่าเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันก็เป็นส่วนที่บางทีก็ต้องปิดและบางทีก็ต้องเปิดบ้างนะคะคือไม่ใช่ที่จะแบบคือปิดไปหมดเลยแล้วก็ใส่แล้วอึดอัดนะคะหรือว่าเปิดจนไม่เหมาะสมนะคะคือก็ต้องบาลานซ์กันให้ดีเพื่อให้มีทั้งความสวยงามแล้วก็การสวมใส่ที่สบาย Very much related to this topic, the seduction versus coverage of the body. Jewelry is very important. แล้วก็ในส่วนของที่จะมีการทั้งใส่แล้วมีความดึงดูดนะคะแล้วก็มีทั้งการปกปิดด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะเครื่องประดับเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะเป็น accessory อีกตัวหนึ่งที่จะดึงดูดในจุดนี้ได้นะคะ So we want to work, for instance, on necklace, which are quite voluminous, in order to hide a little bit the neckline, or also bracelets, quite voluminous, in order to steal. Because sometimes you've got, although you want to look
นะเครื่องประดับก็เป็นตัวช่วยนะคะบางครั้งความเปลี่ยนแปลงในร่างกายมันก็เกิดขึ้นอย่างเช่นตรงคอนะคะของผู้สูงอายุขึ้นหรือว่าตรงแขนตรงมืออะไรบางอย่างนะคะกระบอกที่มันอยู่ในความเหมาะสมในความสวยงามเนี่ยมันก็จะช่วยปกปิดอย่างเช่นริ้วรอยบางอย่างหรือว่าอะไรเงี้ยได้คือดึง attention ของคนที่เห็นเราเนี่ยนะคะที่ไปพบเจอเนี่ยนะคะด้วยความสวยงามของเครื่องประดับเนี่ยแทนและนี่ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าเป็นตัวที่มัน stealing attention ได้ For beauty, the average budget in France per people is 168 euro per year, and our target here is spending a little bit less than that. สำหรับในผู้สูงอายุกลุ่มนี้นะคะก็จะจ่ายผลิตภัณฑ์เพื่อความงามนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเนี่ยนะคะประมาณ168 ยูโรนะคะต่อปีนะคะ We want for beauty to finance what we call the experiential quality products. แล้วเราจะเรียกผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะว่าเป็น experiential product นะคะ So the key feature of these products will be the multi-sensory care rituals. ตัวที่จะเป็นเมนหลักนะคะเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความงามตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องดูแล้วมีความเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแล้วมีเสน่ห์เย้ายวนใจนะคะ Storytelling will also be very important. storytelling เป็นเรื่องของคือเดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์มันต้องมี storytelling คือหมายถึงว่ามีเรื่องราวของตัวผลิตภัณฑ์จะช่วยนะคะให้ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีความน่าสนใจมันคือมีที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะมันไม่ใช่เพียงแค่ตัว quality คุณภาพหรือว่าความงามของผลิตภัณฑ์อย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ถ้ามีเรื่องราวมันจะยิ่งสนับสนุนและชวนให้ลูกค้าค้นหาAnd for makeup, the key focus will be on the eyes. แล้วก็สำหรับเมคอัพเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนที่เป็นคีย์ของการผลิตเมคอัพนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้ก็คือจะเน้นที่ดวงตา And the last sector that we want to cover is the indoor-outdoor decoration sector. ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงของตรงนี้ก็คือเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการตกแต่งภายในและภายนอกบ้านนะคะ So the average basket in France is 400 euro per year. จ่ายถึง400 ยูโรต่อปีนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะ And our target is spending a little bit less, around 350 euro per อัน year. นั้นเป็นค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปแต่สำหรับกลุ่มทาร์เก็ตกลุ่มนี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะประมาณ280 ยูโรต่อปีต่อหัว Our target here is buying two different kind of products. It's buying expensive products. Yes. ก็จะซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีราคาแพงพอสมควรนะคะ And sometimes they are very interested by what we call exotic, expensive products with a touch of Asia on it. แล้วก็เทรนด์ของความนิยมในเรื่องที่เป็นexotic culture นะคะอย่างเช่นมีความเป็นเอเชียในสินค้ามากจะดึงดูดตาฝรั่งอย่างยิ่งตรงนี้หลายท่านก็ขอทราบดีในแทบทุกผลิตภัณฑ์อันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของเฟอร์นิเจอร์หรืออุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะอะไรที่มันดูเป็นมีลักษณะกลิ่นของเอเชียมีความเป็นกลิ่นของนอกเหนือจากตรงยุโรปที่เขาเคยชิมก็ได้รับความนิยมAnd they're also purchasing so expensive products on one hand, and on the other hand, they're also purchasing a lot of small products. นอกจากนี้ที่จะจ่ายสำหรับพวกของแพงๆชิ้นใหญ่ๆแล้วชิ้นเล็กๆก็จ่ายอยู่เหมือนกันนะคะ And here, quality is less important. What is important is the storytelling and the trendy aesthetics side. สิ่งสำคัญที่เราจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยนั่นก็คือจะต้องเป็นเรื่องของความงามแน่นอนquality มาก่อนอยู่แล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ได้พูดไปถึงเมื่อสักครู่ก็คือที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์หมายความว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีเรื่องราวนะคะ So we are now done with the first target, the promising consumer. Now let's go to the second one, the involved consumer.
Okay, so we can have a 10 minutes break. คือกลุ่มที่สองแล้วเดี๋ยวเรามี10 นาทีพักสำหรับเครื่องดื่มไม่ต้องใช้ทิ้งเลยอะคนเดินคนเดินผ่าน เดินผ่านมันหลบไม่ได้
And much it's not it's only 1 hour, 1.5 hours. Okay, now we have seen let's project together. The selection, and then it's not that from our part. Maybe you are the best one. You are not set. Why? Because sometimes I want to select the worst product to experiment, but because they only the best product, it's less interesting. Then so the selection is not a selection. No, it's not common. That the people selecting so much is not maybe because it's the best. You know, but for the explanation, sometimes if you select good product, sometimes less. Exactly. So it's not a real selection. Or it's a selection based on the product. That one, they share it, my experience, and also, so yeah. At this point, here, it settles, so it settles. For me, I want to do that. I need to see the future of actually start rituals, rituals, it's very, very important. So, here we go. คือปกติเรากินเรื่องกินกาแฟนี่เดี๋ยวนี่เอาชาพม่าจะไปที่ร้านเจเล้งอยู่นะชาพม่า
ตรงนี้ด้วยต้องให้เห็นคนด้วยซึ่งเราทำกล้องใช้กล้องต้องเอาไปประชุมโรปเอากล้องดูเขาเป็นคนว่าเขามาช่วยเขาก็ชอบไปถือจะอะไรก่อนหรือว่าอะไรก่อนเราก็ซื้อแล้วตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กต้องทำเป็นโรบอท
Right. So I hope you enjoy your break. Now let's carry on with the second segment of the market, the involved consumer. ตอนนี้เราก็จะไปต่ออีกกลุ่มนะคะที่เรียกว่าเป็น involved consumers นะคะสำหรับที่ผู้สูงอายุที่อยู่ในช่วงอายุ60-73 ปีอยู่นะคะแต่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนอกเหนือจากที่เมื่อสักครู่เราทราบว่าเป็น consumers ไปแล้ว So lifestyle economy first. Who is he? He wants to give meaning to what he's doing. He's retired, but he's still active. So he wants to do a lot of things. นี่เป็นกลุ่มที่ยังเห็นถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุแล้วนะคะแต่เขาก็ยังรู้สึกแอคทีฟอยู่
อนเดิมนะคะหลังเกษียณนะคะแต่ก็ยังคงรู้สึกตัวเองมีประโยชน์นะคะแล้วก็ยังอยากทำสิ่งที่มีประโยชน์มีความหมายกับการดำเนินชีวิตอยู่ Whatever he does, he is very much active in the community, and he wants to. There is this notion of heritage here. He is the senior person, but he wants to coach the younger generation. He wants to help the younger generation. เขายังอยากที่จะทำงานอยู่นะคะอยากมีส่วนร่วมกับงานในสังคมอยากเข้าไปมีส่วนในการพัฒนานะคะสำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะที่หนุ่มสาวกว่า You see, I love this picture here in the middle, where you have the grandfather and the grandson. The grandfather is working on the laptop, and the grandson is reading the stock exchange on the page. ในภาพที่เราจะเห็นนะคะคุณปู่กับคุณหลานนะคะก็ยังใช้เวลากิจกรรมร่วมกันนะคะเล่นใช้แล็ปท็อปนะคะ He's also very much working on and in couples most of the time on what we call holistic well-being. เขายังใช้เวลาร่วมกันกับสังคมนะคะในหมายถึงอย่างเช่นในอันนี้ก็เป็นในครอบครัวนะคะที่เขาเรียกว่าเป็น holistic well-being ก็คือเป็นการอยู่ดีมีสุขโดยองค์รวมนะคะ holistic องค์รวม All the intellectual activities in order to enrich himself is very important. For instance, these involved consumers, some of them are going back to university in order to learn mathematics, physics, art or painting. They represent 1% of the total student population in university in France. สำหรับคนกลุ่มนี้ก็ยังคงพยายามทำสิ่งที่มีคุณค่ามีความหมายต่อชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกิจกรรมที่ส่งเสริมความคิดนะคะแล้วก็กระตุ้นการใช้สมองนะคะมีคนสูงอายุชาวฝรั่งเศสนะคะเป็นสัดส่วนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะมีจำนวนหนึ่งที่กลับเข้าไปเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะกลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเรียนคณิตศาสตร์การเรียนฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยในวัยมากกว่า65 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ยังไปเรียนอยู่ Now we have seen the lifestyle decoding. What about the market? What about how the brands are targeting this customer? แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าแบรนด์ต่างๆของฝรั่งเศสเนี่ยนะคะที่เซิร์ฟกับคนกลุ่มนี้เป็นอย่างไรบ้างมีอะไรบ้าง And to buy something, they want to enhance their social status. เขายังคงต้องการสถานภาพทางสังคมอยู่นะคะสำหรับคนกลุ่มที่เป็น involved consumers จะแตกต่างจากกลุ่มแรกนิดนึง So for fashion, look at the two pictures here: the woman and the man. This is the involved consumers. And now let's go back to the progressive consumer. You see, in the middle, the target is very different. You can understand the difference by yourself. จากภาพนะคะสองภาพระหว่างกลุ่มที่เป็น involved consumers นะคะจะในเรื่องของแฟชั่นจะแตกต่างจากกลุ่มแรกที่เป็นprogressive consumers นะคะเราจะเห็นสไตล์ที่แตกต่างกันของคนสองกลุ่ม So iconic brands for men, Massimo Dutti, and for women, Gérard Darrel for the quality of finishings, for a kind of casual, chic approach, and also soft elegance. อย่างเช่นในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยนะคะแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีก็คือ Massimo Dutti สำหรับคุณผู้ชายนะคะสำหรับกลุ่มที่เป็น involved consumers นะคะหรือของแบรนด์ของผู้หญิงคือ Gérard Darrel นะคะสำหรับคุณผู้หญิงซึ่งมันจะมีความเป็น casual chic นะคะหรือว่ามีความอลังเขาเรียกอะไรสง่างามแบบหรูหรานิดหน่อยนะคะการ finishing ของเสื้อผ้าอะไรต่างๆมันค่อนข้างจะดูมีความ formal มากกว่าในแบบแรกนะคะ For accessories, the iconic brands would be Swarovski and Marc Orion for the classical jewelry. อย่างเช่น jewelry Swarovski หรือว่า Marc Orion นะคะที่เป็นแบรนด์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องประดับนะคะที่ได้รับความนิยมจะค่อนข้างดูหรูขึ้นมานิดนึงนะคะถ้าเทียบกัน For
For home decor, for interior habitat in general, we are working here on this concept of soft modernity. สำหรับเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในบ้านจะอยู่ที่คอนเซ็ปต์เกี่ยวกับเรื่องของ soft modernity ก็คือหมายถึงว่ามีความทันสมัยแฝงไปด้วยความนุ่มนวลอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะเป็นคอนเซ็ปต์หลัก So a key brand for furniture will be Portro de Sofa นะอย่างเช่นแบรนด์ที่นิยมคือ Portro de Sofa นะคะ for its clean lines, smart functionalities, and also the added value of access know-how. ที่สำคัญก็คือจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเน้นเรื่อง unique know-how นะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะ Table art also tableware is very important. สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับโต๊ะอาหารเนี่ยนะคะก็มีความสำคัญสำหรับคนกลุ่มนี้เช่นเดียวกันในเรื่องของการตกแต่งบ้าน So a brand like Emile Henry, for instance, for tableware. นะคะอย่างเช่นแบรนด์ชื่อ Emile Henry นะคะ And in beauty, on the left side, the holistic vision. We have seen the lifestyle decoding, the holistic well-being, which was key. Here, the holistic direction is very important. ในกลุ่มนี้จะค่อนข้างจะแตกต่างจากกลุ่มแรกเราจะเห็นนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมความงามแต่จะมาในลักษณะเป็น holistic vision คือการดูแลสุขภาพองค์รวมมากกว่านะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมเรื่องของการบำรุงเสริมต่างๆนะคะภาพที่เห็นในกลุ่มนี้ You know, what is good for me makes me beautiful. That's basically the concept. อะไรที่ดีสำหรับตัวเองอะไรที่ทำให้ดูดีสวยหล่อนะคะก็จะเป็นคอนเซ็ปต์สำหรับกลุ่มนี้นะ So luxury cosmetics, food supplements, all these things are very much in the target. สำหรับที่ได้อธิบายไปนะคะพวกอาหารเสริมหรือว่าอะไรที่ดูแลสุขภาพรวมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกลุ่มตลาดกลุ่มนี้นะคะ We have also for the anti-age skincare products, products like scrubbing products like the Dead Sea Salt body scrub products. พวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวพรรณต่างๆนะคะที่มาจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์จาก Dead Sea นะคะที่ดูแลเรื่องผิวพรรณนะคะเรื่องเกี่ยวกับ aging นะคะพวกนี้ก็จะได้รับความนิยม And for men are also attracted by this, but much more related to science and technology. แต่สำหรับคุณผู้ชายนะคะก็ยังคงให้ความสนใจกับตรงจุดนี้แต่จะไปในเรื่องของที่เกี่ยวกับทำงานที่เป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นมากกว่าผู้หญิง So a brand for men like Filorga, for instance, is a good example. อย่างเช่นตัวอย่างนะของคุณผู้ชายชื่อแบรนด์ว่า Filorga นะคะ What about now our recommendations? If you want to work on this involved consumer target, what should you do? อันนี้จะเป็นข้อเสนอแนะนะคะจากคาแลนว่าถ้าเราสนใจตลาดกลุ่มนี้เราควรจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปในทิศทางไหน First of all, please pay attention to the cursor on the top right corner. Remember, for progressive, we had aesthetic, which was much more important than functional. Here, it's, I would say, 50-50. สำหรับในกลุ่มแรกที่เปรียบเทียบกับกลุ่มแรกที่เป็น progressive consumers นะคะเราจะเห็นว่ากลุ่มนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของความสวยงามนะคะมากกว่าที่จะมองในเรื่องของการใช้งานนะคะแต่สำหรับกลุ่มนี้ที่เป็น involved consumers จะ 50-50 นะคะจะมองที่การใช้งานเนี่ยมากยิ่งขึ้น For fashion, we are below the national average of €374. We are here around €280-290. ตอนนี้ก็จะลดการใช้จ่ายนะคะการจับจ่ายใช้สอยนะคะต่อหัวเนี่ยตามค่าเฉลี่ยลงมานะคะเหลือแค่ประมาณ300 กว่ายูโรนะคะถ้าเทียบกับอันแรก We are looking for here a combined version of fashion and functionality, where both the aesthetics and the functional benefits should be explained in the same time to the customer. สำหรับกลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าจะคิดมาก
ขึ้นก่อนที่จะจัดจ่ายถ้าเทียบกับกลุ่มแรกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจะมองถึงเรื่องของการใช้งานนะคะที่ควบคู่ไปกับความสวยงามนะคะในขณะที่กลุ่มแรกอาจจะไม่ค่อยดูเรื่องของการใช้งานมากนะคะ For beauty, we advise you to place the accent on holistic products and not-free cosmetics or food supplements. สำหรับในเรื่องของการผลิตภัณฑ์เสริมความงามเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์เสริมความงามในโดยองค์รวมเป็น holistic products นะคะพวกส่วนผสมสูตรต่างๆเป็นองค์รวมนะคะรวมไปถึงอาหารเสริมนะคะที่ช่วยบำรุงสุขภาพ But something which will be very, very important here is the credibility of the brand. Hence, you need to be perfect in terms of transparency and traceability of the product. อย่างไรก็ตามก็คือตรงนี้จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะที่จะต้องเชื่อใจได้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็เป็น และมีความโปร่งใสนะคะในการที่ว่าผลิตภัณฑ์นั้นผลิตจากอะไรนะคะแล้วก็เราเชื่อใจได้ไหมอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ลูกค้าเนี่ยจะกลุ่มนี้เนี่ยจะให้ความสนใจตรงจุดนี้มากขึ้นนะคะ And for indoor and outdoor market, we want to emphasize a timeless and comfortable spirit. สำหรับเรื่อง indoor outdoor decoration นะคะการออกแบบพวกของผลิตภัณฑ์ตกแต่งบ้านนะคะจะเน้นเรื่องของความคงทนนะคะอยู่ได้ควบคู่การเวลาแล้วก็ความสะดวกสบายของสินค้า And functionality mixed with soft modernity. แล้วก็ความทันสมัยเล็กๆนะคะผสานแบบกับการใช้งานได้อย่างง่ายดายของสินค้าก็จะเป็นประเด็นนะคะที่ทาง Thailand เสนอแนะว่าเราควรจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปอย่างไรสำหรับผู้บริโภคกลุ่มนี้นะคะ Now let's go to the third segment, the fragile seniors. ตอนนี้เราจะไปที่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เราได้พูดถึงว่าเป็นกลุ่มที่มีอายุเราคงจำได้ในตอนแรกนะคะที่เรียกว่าเป็น fragile seniors นะคะคืออายุ 74-83 ปีขึ้นไปแก่ขึ้นอีกหนึ่งนะคะ So indeed, we are in the second age category. We are passing 73. You remember, at 73, we have our first health accident. ในตอนแรกที่อายุ 73 ปีขึ้นไปก็เริ่มมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นนะคะเป็นวัยนี้ที่จะเริ่มอ่อนแอมากขึ้น That's why we call them the fragile, because they had this health accident, but they are still active. ถึงแม้ว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าก็คือยังดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างแอคทีฟนะคะยังมีแรงมีพลังอยู่นะคะ Well, this customer, the nickname of this customer is the smart hummingbird. คนกลุ่มนี้ที่จะเรียกว่าเป็นให้นิกเนมว่าเป็น smart home bird smart home bird เป็นนิกเนมสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะขออนุญาตเล่าให้นิดนึงแปลนิดนึงว่าเป็นคนกลุ่มที่มีลักษณะว่าจะออกจากถิ่นฐานไปนะคะแล้วก็กำลังที่จะกลับเข้ามาสู่ถิ่นเดิมนะคะนั่นก็คือเหมือนอย่างตอนแรกที่ได้เห็นนะคะว่าช่วงที่ยังแข็งแรงมากกว่านี้ก็จะย้ายออกไปอยู่ตามเขตอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในเมืองแต่กลุ่มนี้จะเริ่มกลับเข้ามานะคะนี่เลยเป็นที่มาของคำว่า smart home bird So for this customer, sharing good times with the family and loved ones is very important. กลุ่มนี้จะใช้ช่วงเวลาพยายามใช้เวลากับครอบครัวนะคะแบ่งปันช่วงเวลาดีๆกับครอบครัวคนที่รักมากขึ้นนะคะ Home is becoming the most important sector. They are what we call the busy homebodies or small homebird people. They want to focus on improvement of home, on gardening, on interior decoration. ด้วยความที่เริ่มกลับมาสู่ถิ่นพำนักเดิมเนี่ยนะคะและใช้เวลาอยู่ที่บ้านมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการดูแลในจุดนี้นะเพิ่มยิ่งขึ้นเกี่ยวกับบ้านนะคะ And they are more and more interested by all the care products. They are concerned by their health. They have this health accident. So all the services, the products will help them to remain fit and to remain comfortable, to be reassured about their health is something very important. ด้วยความที่มีปัญหาทางสุขภาพ
เกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วก็กลับใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านกิจกรรมยามว่างที่บ้านเมื่อสักครู่ที่ได้อธิบายไปก็คือเช่นจะมีการปรับปรุงบ้านบ้างมีการทำสวนตกแต่งภายในนะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็น easy home bodies นะคะด้วยความที่ตรงนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่การที่มองหาผลิตภัณฑ์นะคะหรือนวัตกรรมต่างๆที่มาช่วยเหลือการใช้ชีวิตประจำวันของคนสูงอายุในวัยนี้ที่เริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บและกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยนะมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่นำมาซึ่งความปลอดภัยในชีวิตนะคะแล้วก็เติมเต็มสิ่งที่จำเป็นในชีวิตนะคะ Now let's see the products that are purchased by these customers. ตอนนี้เราจะดู products นะคะที่เขาซื้อจับจ่ายใช้สอยเพื่อการนี้ของคนกลุ่มนี้ Don't forget that they are entering now an older part of their life, so when they buy expensive products, it's more or less the last product they purchase. คือด้วยความที่เขาเปลี่ยนช่วงอายุแล้วนะคะคือเป็นกลุ่มที่มีอายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะคะ So they all here in this segment new driving forces for purchasing. ก็จะมีแรงขับในการที่อยากจะจับจ่ายใช้สอยที่แตกต่างไปนะคะ And the first driving force, very important, is the domestic comfort. They want to feel good, comfortable at home. อันดับแรกที่จะจ่ายเนี่ยก็คือเพื่อจ่ายเพื่ออยู่บ้านแล้วมีความสุขคือเป็น domestic comfort คือจ่ายเพื่อให้อยู่อย่างมีสุขที่บ้าน So in home decor, the recliners, for instance, of Stressless, the brand Stressless, or the sofa and chairs of Chateau d'Ax are very successful. จะมีแบรนด์2แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่โดดเด่นมากนะคะของฝรั่งเศสนะคะที่ช่วยที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการอธิบายชื่อ Stressless นะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเป็นพวกโซฟานอนเอนนอนได้ของ Chateau d'Ax นะคะ This notion, this concept of comfort is also very important for fashion. ก็จะมีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องThe comfort is also very important for fashion. ก็คือเรื่องของการให้ความสะดวกสบายเนี่ยนะคะก็มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยนะคะก็เหมือนกับเรื่องของแฟชั่นเช่นกัน You know, the comfortable garment in natural fibers with warm and soft features for the skin. That's something that is quite successful for this market. ความสบายของพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ใส่สำหรับคนสูงอายุกลุ่มนี้บางครั้งอาจจะมากซะยิ่งกว่าการให้ความสำคัญกับความเทรนดี้หรือแฟชั่นแล้วนะคะโดยเฉพาะยิ่งพวกเส้นใยจากธรรมชาติเนื้อผ้าเนี่ยต้องใส่แล้วอบอุ่นแล้วก็นุ่มนะสบายกับผิวของคนสูงอายุที่จะสวมใส่ Another driving force is the risk prevention. อีกที่สำคัญก็คือเป็นแรงขับในการจับจ่ายใช้สอยสินค้าต่างๆนั่นก็คือความป้องกันการป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคนแก่วัยนี้ So in accessories, we have, for instance, this brand named Assistel, which is a health center brand, which has created framboise. Framboise means raspberry in English. That's the little pendant you have on the bottom right corner. นะคือสำหรับเรื่อง accessory มีอย่างหนึ่งที่ผลิตออกมาเนี่ยนะคะโดยบริษัทชื่อ Assistel จริงๆนะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับ Health Center คือการให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะคะเขาผลิตออกมาสินค้าตัวหนึ่งเป็นจี้ห้อยคอชื่อ framboise ซึ่ง framboise จริงๆแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ raspberry นะคะเป็นอุปกรณ์เหมือนเครื่องประดับที่ใส่เอาไว้แล้วเพื่อช่วยเหลือในด้านความปลอดภัยนะคะ If they are in trouble, if they feel bad, or if they just have to push on framboise on the little thing, or it can be a bracelet or a pendant, and it's connected to the health center, and they send an ambulance, or they send a doctor, or whatever. สำหรับไอตัวเครื่องประดับอันนี้คือฟรอมบัวเนี่ยคือถ้าเวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยคนแก่เขาก็จะสามารถถ้าเกิดไม่สบายหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมาหกล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ยก็กดที่นี่มันจะส่งสัญญาณไปที่ health center นะคะแล้วก็จะมีรถพยาบาลหรือว่ามีทีมแพทย์อย่างเงี้ยช่วยเหลือได้ทันว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือว่าจี้ห้อยคอออกมาในรูปเครื่องประดับ
We have also for this segment the emergence of or the importance of the growing importance of domotics and connected technology in order to make life safer and more comfortable. นอกจากนี้ในเรื่องของการดูแลบ้านนะคะของที่พักอาศัยสำหรับเพื่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยในวัยนี้มันก็จะมีระบบที่เกิดขึ้นก็คือเรียกว่า domotics นะคะ domotics เป็นระบบที่ทำให้บ้านหรือที่อยู่อาศัยมีระบบอัตโนมัติของเครื่องใช้ไม้สอยหรือสิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านนะคะรวมไปถึง robotics ก็คือเป็นลักษณะของมีหุ่นยนต์บางอย่างนะคะก็คือเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่จะช่วยนะคะการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุวัยนี้ซึ่งเริ่มมีโรคเกิดขึ้นแล้วเนี่ยด้วยนะคะที่บ้าน For beauty products, they all it's not the main sector for this customer, but they all need to buy products that increase their well-being. สำหรับกลุ่มนี้เรื่องผลิตภัณฑ์เสริมความงามจะไม่ได้มองเรื่องว่าเสริมเพื่อสวยแล้วแต่จะมองเรื่องที่เสริมร่างกายให้มีสุขภาพดีมากกว่านะคะสำหรับคนวัยนี้ที่สูงอายุมากยิ่งขึ้นและเริ่มมีโรค So we have, for instance, L'Oréal, which has developed the age-perfect face cream for this target. อย่างเช่นเราคงเห็นกันอยู่นะคะอย่าง L'Oreal ก็จะมีเรื่องครีมที่ออกมาในเรื่อง age perfect ค่ะอันนี้เป็นตัวหนึ่งของ L'Oreal We have also Aven, another French brand, which has developed a hand cream specially created for over 70 years old women. หรือแบรนด์ Aven นะคะที่ออกมาเพื่อคนอายุ70ขึ้นไปเป็นแฮนด์ครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ We have also a lot of accessories which are purchased by these people, like massage around the neck accessory, which is very successful. หรือว่า accessories ที่ออกมาสำหรับคนแก่พวกนี้ก็คือในเรื่องเช่นตัวที่ปลอกคอที่สวมแล้วสามารถนวดคอได้ด้วยนะคะสำหรับผู้สูงอายุในวัยนี้ค่ะขายดีมากขายดีมาก And the last sector, which is really specific to this segment, is the pet accessory market. The animal. สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะผู้สูงอายุก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตลาดที่น่าสนใจก็คือเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ So for this market, for instance, moustache is a very good one. นะก็จะมีชื่อ Mustache นะคะเป็นแบรนด์นะคะที่เป็นกับสัตว์เลี้ยงนะคะ What about our recommendations for this segment? ตอนนี้เราจะมาดูที่ข้อเสนอแนะของคาแรนนะคะที่จะนำเสนอ First, the balance between functionality and aesthetics. So you see here, it's very clear. Aesthetics do not count much anymore. It's really functionality of the products. สำหรับหลักๆก็คืออย่างที่เรียนไปตอนแรกก็คือว่าความสวยงามเนี่ยจะถูกให้ความสำคัญน้อยลงและจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้ Fashion, comfort, quality, functionality, adaptability to activities. These are the key things. นะคะก็คือความสวยสวมใส่สบายนะคะสำหรับในเรื่องของแฟชั่นนะคะจะเน้นเรื่องการสวมใส่สบายนะคะเน้นเรื่องของการเอามาประยุกต์ปรับใช้ได้กับคนในวัยนี้นะสะดวกสบายสำหรับในการเคลื่อนไหวนะคะ Beauty, few products but essential products, and the focus here is on care products. And what is very important is the 3-in-1 benefits. One product, 3 benefits. สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะในเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมความงามก็จะเป็นพวก care products นะคะที่ดูแลสุขภาพนะคะและส่วนใหญ่จะเน้นพวกสินค้าที่เป็น 3-in-1 ด้วยนะคะซื้อ1แล้วได้คุณประโยชน์ถึง3 Think also of products with easy applications. For instance, if it's a massage cream, it's a little bit difficult. So patches are much more interesting in this segment rather than massage cream. หรือว่าพวกสินค้าที่เป็น easy applications อย่างเช่นครีมนวดอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอีกสินค้าหนึ่งที่ได้รับความสนใจนะคะ The packaging also is very important. Always try to put yourself in the customer's shoes. At this age, your reading
is less easy than before. So the text of the packaging has been very clear and easy to read. แพคเกจจิ้งก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับตลาดกลุ่มนี้นะคะจะต้องเข้าถึงได้ง่ายอ่านได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายนะคะสำหรับคนที่สูงวัยในกลุ่มนี้ And for the indoor and outdoor market, we are working here on the products that are very much based to safety, care, and comfort. ในตอนนี้เนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยนะคะให้ความสนใจแล้วก็กำลังทำงานกันอย่างหนักในเรื่องของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตแล้วก็การให้ความสะดวกสบายกับผู้สูงอายุนะคะ And the last target is not really a target, but very quickly, I wanted to say a word about the last category A, the dependent senior. กลุ่มสุดท้ายนะคะที่เป็นกลุ่มที่ดูไม่ใช่จะเป็น target เป้าหมายหลักสำหรับพวกเรานะคะแต่ว่าก็จะพูดถึงก็คือกลุ่มที่อายุ 83 ปีขึ้นไปนะคะ These people are over 83 years old and they are now moving towards retirement residencies or nursing homes. เป็นกลุ่มที่อายุเกิน 83 ปีขึ้นไปแล้วก็ที่จะต้องเริ่มมองหรือพูดถึงเรื่องของการพักสายหรือว่าบ้านพักสำหรับคนที่หลังเกษียณแล้วนะคะ Frankly speaking, they are not. It's very difficult to enter this market because they are very faithful to brands, existing brands, and it's more in terms of services rather than products. ตอนนี้สำหรับtarget group กลุ่มนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการขายเป็นสินค้าและจะเป็นเน้นในเรื่องของการให้ service มากกว่านะการให้การบริการสำหรับกลุ่มนี้นะคะ Or the products or the games that can help them to maintain their intellectual abilities. All the board games, the memory games, the card games. ก็หรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของเซอร์วิสหรือผลิตภัณฑ์บางอย่างที่มันจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นทักษะนะการใช้ความคิดหรือการใช้สมองของคนวัยนี้แล้วนะคะอย่างเช่นเกมต่างๆที่หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ออกในรูปเกมเช่นช่วยเหลือเรื่องกล้ามเนื้อมือนะคะช่วยเหลือเรื่องความจำนะคะ Now let's go to the third part. So we have decoded the whole senior market with all the segments, and we have detailed them through their lifestyle, the existing market, and our own creative recommendations. Now let's focus for 5 minutes on a different sector. We're not talking about why this sector, because I think Thailand has a great role to play in this market. It's a booming market, and we have seen earlier on that all the North African countries were losing market shares because of the rise of extremism. And I think Thailand has a lot of assets for this market. So I just wanted to make a quick focus on this senior residence market. ในช่วงสุดท้ายของการบรรยายตรงนี้นะคะก็จะพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเขาเห็นถึง possibility ที่เป็นความเป็นไปได้นะคะในตลาดเมืองไทยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับอย่างที่ตอนแรกเราพูดถึงจุดหมายของที่ว่าคนฝรั่งเศสสูงอายุเนี่ยอพยพย้ายไปอยู่ที่ทางแอฟริกาตอนหนึ่งเช่นประเทศโรปทเนี่ยปัจจุบันด้วยภาวะทางการเมืองแล้วก็การสงครามอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้คนเนี่ยอาจจะมองเป้ามาถึงประเทศไทยก็ได้เพราะตรงนี้เขาเห็นถึง potential นะคะศักยภาพของประเทศไทยพอสมควรในเรื่องที่กำลังจะพูดถึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของsenior residence sector ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่พักอาศัยในรูปแบบนี้นะคะซึ่งถือเป็นธุรกิจเป็นกิจการที่บูมทีเดียวนะคะ So in France, if we're talking about the senior residence market in France, we are talking about mostly fragile customers. สำหรับถ้าจะพูดถึงเรื่องของที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุในประเทศฝรั่งเศสเราจะมาพูดถึงคนกลุ่มที่2แล้วก็คือกลุ่มที่อายุเยอะขึ้นนะคะเมื่อสักครู่ที่เป็นกลุ่ม fragile นะคะที่เป็นช่วงวัย73 ปีขึ้นไปนั่นนะคะ But we
we have another market, so the French market and also the abroad market. ตัวนี้ก็จะพูดให้ฟังถึงที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศฝรั่งเศสนะคะที่เป็นลักษณะของที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุที่มีอยู่ในฝรั่งเศสและจะพูดถึงในต่างประเทศนะคะ And for the abroad market, of course, it's not the fragile customer, but it's the active senior. แต่สำหรับในต่างประเทศอาจจะไม่ได้เหมาะกับผู้ที่เป็นสูงวัยในลักษณะfragile consumers เป็นอย่างเดียวแต่จะพูดถึงคนกลุ่มที่เป็นหลักเกษียณในตอนแรกที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้ดีอยู่ด้วยคือเป็น active consumers อยู่นะคะ active seniors booming market plus 60% in 5 years. ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะถึง10% ใน5 ปีนี้เลยนะคะสำหรับตรงเรื่องของ senior residents. So in order to have a clearer view about the current offer, we just very quickly focus on 2 French companies, and I will go through the services they offer. ตอนนี้ก่อนที่จะไปดูในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับ senior residents เราจะดู2 กลุ่มนะคะของประชากรฝรั่งเศสก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง The first one is the name of the company is Agile Domitis in France. They are the leader. They are the number 1 in France. We have already today 55 residencies, collective residencies, and by 2020, so in 5 years from now, 4 years from now, they're gonna multiply by 4. So from 55, they're gonna reach 200 residencies. ตอนนี้สำหรับกลุ่มบริษัทนะคะชื่อ The Agile Domitis นะคะเป็นกลุ่มผู้นำที่เกี่ยวกับเรื่องผู้ผลิตก่อสร้างนะคะบ้านพักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสตอนนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วถึง55 แหล่ง 55 แห่งนะคะในฝรั่งเศสนะคะแต่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เนี่ยจะขยับขยายนะใน 5-6 ปีข้างหน้านี้จะขยายขึ้นไปถึง200 แห่งภายในปี 2020 เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าจะมีที่พักอาศัยที่เขาเรียกว่าเป็น collective residence เนี่ยนะคะคือเป็นเหมือนคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ที่คนแก่จะอยู่ร่วมกันได้ So when you move here, you have the choice: either you buy or you rent. Most of the customers are renting an apartment, so it's from one bedroom up to 3 bedrooms or apartments. ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะเป็นลักษณะเช่านะคะมากกว่าซื้อนะคะตั้งแต่แบบลักษณะห้องนอนเดียวจนถึง3 ห้องนอนนะคะไม่ใช่บ้านพักคนชรานะคะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ Of course, all the apartments, all the collective facilities have been designed and thought for the senior population. So non-skid floors, large hand-on knobs, electric blinds, bathroom installation, everything, no stairs, a lot of lift, no stairs, everything has been thought and designed. This is the basic offer for senior people. สำหรับอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งอยู่ในแหล่งที่พักอาศัยที่เป็นลักษณะของ collective residence แบบนี้เนี่ยนะคะก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นอะไรที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุในวัยนี้จะต้องไม่มีบันไดแน่นอนนะคะใช้ลิฟต์ใช้อะไรต่างๆที่ไม่ต้องเดินนะคะเช่นพื้นจะต้องไม่ลื่นนะคะมีราวจับมีบาร์สำหรับคนแก่นะคะมี electric lines ก็คือเป็นเหมือนไฟที่ติดนะคะหรือว่าห้องน้ำคือการตกแต่งห้องน้ำอย่างเงี้ยก็จะต้องเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเท่านั้นอันนี้เป็นขั้นพื้นฐานเลย You have, of course, all the internet connection, the satellite, everything is included in the rent. นะแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆต้องมีแน่นอนนะคะอินเทอร์เน็ตดาวเทียมนะคะอะไรทั้งหลายแหละที่ควรจะมีว่าmultimedia space อะไรแบบนี้นะคะจะต้องมีเป็นส่วนที่จัดเอาไว้ให้ในที่พัก You have collective spaces like you have fitness rooms only for senior people with special equipment, with a lot of coaches, with everything has been planned for physical activities of senior.
และที่สำคัญก็คือกิจกรรมของที่จะจัดไว้ให้สำหรับคนสูงวัยตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเช่นฟิตเนสนะคะมีผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลเรื่องสุขภาพที่จะอยู่ตรงนั้นนะคะเช่นจะมีหมอพยาบาลหรือว่าผู้ที่ดูแลเรื่องนักกายภาพนักนวดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะมีในนั้นเกี่ยวกับการใช้สุขภาพของคนสูงวัยอย่างเหมาะสม Every month you have activities and events, minimum 50. So it's 2 activities or events per day. Because these people are active people and they want to be busy. They are interested by cultural visits. They are interested by. They want to enrich themselves. So 2 activities a day is not a lot. สำหรับบางคนเนี่ยนะคะคนสูงวัยก็ยังสนใจยังแอคทีฟพอที่จะอยากเข้าไปร่วมกับกิจกรรมต่างๆหรืออีเวนต์ต่างๆเขาก็จะจัดให้ถึง50 กิจกรรมเลยนะคะใน residence แห่งนี้ในที่พักแบบนี้นะคะ All the things about intellectual activities, cultural activities, the books readings, competition, cultural competition. This is also something very challenging for them. หรือว่ากิจกรรมต่างๆหรือกีฬาอะไรบางอย่างที่คนสูงวัยสามารถที่จะพอทำได้นะคะที่มันเอื้อต่อการพัฒนานะระบบความคิดนะคะการใช้สมองการใช้กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะจัดไว้ด้วยนะคะ So you have cooking lessons, you have computer classes, you have sensory art, paintings, workshops. หรือว่าเป็นเช่นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารการใช้คอมพิวเตอร์นะคะหรือว่ามีกิจกรรมนวดมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จะสามารถเอื้อให้กับคนสูงวัยทำได้ก็จะพยายามจัดเอาไว้นะคะในที่พักนี้ Then, so the price, the renting fee for all these services, it depends on the space. One room up to 3 rooms, but the price is starting at 2,500 euro. So we're talking about 900 baht. ส่วนราคาก็แตกต่างกันไปตามขนาดของห้องที่เลือกพักนะคะก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 2,500 ยูโร 100,000 บาทต่อเดือนโดยประมาณก็ขยับขึ้นไปจนถึงประมาณ 200,000 บาทต่อเดือน And then on the top of that, you have the choice to subscribe to packs, optional packs from what you call, so it's described on the right side of the slide, essential pack, housekeeping, gourmet pack, so meals prepared by a chef, so it's a la carte, evasion pack, so you want to have more visits, outside the residence, serenity pack for healthcare, for nursing, for doctors, for medicine delivery. So you choose, so you got a common offer, and then you choose the pack. แล้วก็จะมีการเลือกแพ็คที่เราสนใจที่จะอยากจะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเพิ่มขึ้นด้วยได้ด้วยนะคะอย่างเช่นกูแม่แพ็คก็คือเป็นอาหารที่จัดทำโดยเชฟนะคะโดยใช้ผลิตภัณฑ์สดใหม่มีการเสิร์ฟให้ทานนะคะอย่างดีElegance Pack ก็คือทำผมทำเล็บนวดเท้าอะไรต่างๆนี่เป็นกิจกรรมเสริมหรือ Evasion Pack ก็คือเป็นเหมือนกับมีการจัดกิจกรรมข้างนอกสำหรับให้ผู้สูงอายุไปมีการเอาติ้งออกไปนะคะจะได้มีความสุขกับการที่ได้ออกเดินทางไปบ้างหรือว่า Serenity Pack ก็คือมี Emergency Assistant Medical Assistant คือ 24 ชั่วโมงเลยสำหรับการให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์หรือว่าการแนะนำอาหารการทำอะไรเพื่อสุขภาพทางการแพทย์ก็มีแพ็คอย่างนี้ที่เราสามารถเลือกได้ด้วย I am truly convinced that this kind of offer, which does not really exist in Thailand, coupled with the quality of the healthcare system in Thailand. Again, I'm talking about the top hospitals like Sanitivet, Bogorad, Bangkok Hospital, and so on. I am convinced that Thailand can play a great role in this market. ด้วยความที่ทางการแพทย์อันนี้พูดถึงเฉพาะทางการแพทย์ระดับสูงในไทยนะคะที่เป็นเหมือนลักษณะโรงพยาบาลเอกชนที่พวกเราก็ทราบกันดีในหลายโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงนะคะ
นะคะที่ให้บริการทางการแพทย์ได้ดีเนี่ยเขาก็เลยมองว่าถ้าตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีของประเทศไทยที่จะมองถึงการสร้างลักษณะผลิตเพื่ออะไรเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้เพื่อรองรับตรงนี้ได้ก็มี possibility ที่จะทำได้สำหรับประเทศเราเพราะตรงนี้เราก็ดีพูดถึงในระดับโรงพยาบาลระดับนั้น But again, Portugal is paying a lot for this. Although they don't have a good healthcare system, and that's the reason why these active people they only leave 10 years ago, and then they go back. They go back to France because they cannot find in Portugal or in Morocco or a good healthcare system. In Thailand, we have this healthcare system, so I think they can stay longer. So I think it's more interesting. But it comes along through also tax incentives that we don't have at all in Thailand at the time being. อันนี้เขาพูดถึงเปรียบเทียบให้ฟังอย่างเช่นในประเทศโปรตุเกสนะคะที่คนตอนแรกที่เราคุยกันไปว่าเขามีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้สูงอายุในตอนแรกหลังเกษียณแบบหนึ่งนะคะที่ย้ายออกไปอยู่ต่างประเทศนอกเมืองหรือว่าไปอยู่ต่างประเทศเลยเช่นไปอยู่โปรตุเกสเนี่ยแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยไปอยู่โมร็อกโกนะแต่หลังจากนั้นหลังจาก10 ปีผ่านไปเริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆเนี่ยมักจะเลือกที่จะกลับไปที่ฝรั่งเศสเพราะว่าด้วยความที่การเข้าถึงการบริการทางการแพทย์การสาธารณสุขอะไรในต่างแดนสำหรับฝรั่งเศสก็ยังไม่เทียบเท่ากับประเทศเขาว่ายังจะกลับมาที่รักษาที่บ้านเมืองเขามากกว่านะแต่ทีนี้พูดถึงของไทยเนี่ยถ้าสมมติเป็นทางเลือกเป็น destination ใหม่ของผู้สูงอายุชาวฝรั่งเศสอย่างนี้เนี่ยบ้านเราอาจจะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ในประเทศเรานะได้รับการรักษาได้เข้าถึงได้ง่ายนะคะแล้วก็ดีมากด้วยเนี่ยก็จะอาจจะอยู่ที่นี่ได้นานกว่าเดิมก็ได้แต่เขาก็พูดถึงเรื่องปัจจัยอื่นๆที่เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะนอกจากเรื่องของการให้การบริการ The second example is different. The second example is more based on the nursing home services at home. และนี้ก็จะมีอีกบริการหนึ่งซึ่งก็คือเหมือนเป็น nursing home แต่อยู่ที่บ้านของเราเองก็คือเป็นเหมือนสถานพยาบาลที่คนย้ายไปอยู่ที่บ้านเราเองได้ Why? Because 95% of the seniors, the fragile, we are talking here, you understand the first example is targeting the active senior. Second example, we are getting older, so we are more in the fragile segment. But they still want to stay at home. They don't want to go to retirement home or nursing homes. So basically, the concept is okay. You stay at home. You need additional services, nursing and health services, in order to help you to stay at home as long as possible. คือถึงแม้ว่ามันจะมีการที่ว่าอายุเยอะขึ้นเนี่ยแล้วก็ต้องไปอยู่บ้านพักคนชราเนี่ยคือคนเราก็ยังไม่อยากไปอยู่นะคะยังอยากที่จะได้รับการบริการการดูแลทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ยังได้อยู่ที่บ้านเดิมของตัวเองอยู่ยังใช้ชีวิตปกติได้นะคะในบ้านเดิมของตัวเองซึ่งดังนั้นมันจึงมีลักษณะการบริการแบบนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือเป็น nursing home ที่ขนยกเข้าไปอยู่ในบ้านเดิมของผู้สูงอายุเหล่านั้นนะคะในฝรั่งเศสเกิดขึ้นอย่างนี้ So this, the leader here is named Villa Sully in France, and they all. So it's the same concept. You can buy or rent an apartment, and you got all the health services from the most basic, like nurse visit once a day. You've got a doctor which comes every day. You choose. You got a la carte services, but very much health oriented. แล้วก็มีวิลล่าหนึ่งซึ่งสร้างขึ้นมานะคะคือเป็นลักษณะบ้านปกติเนี่ยนะคะชื่อวิลล่าซูรี่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะก็เหมือนเราไปซื้อบ้านปกติหรือว่าเช่าไปอยู่แต่มันไม่ได้จ่ายก็เป็นแพ็กเกจแบบนั้นแต่เราสามารถที่จะเลือกนะคะผลิตภัณฑ์หรือเรียกว่าอะไรเป็นการบริการนะทางการแพทย์ในรูปแบบต่างๆอยากได้พยาบาล24 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ให้มาอยู่ด้วยอยากได้หมอนวดเท้ามาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเลือกได้จะแตกต่างจากแบบแรกที่เขาจัดไว้อยู่แล้วแล้วไปอยู่รวมกันอันนี้เป็นบ้านปกตินะแต่ว่ามีการบริการทางการแพทย์เนี่ย nursing home เข้ามาตรงนี้ได้ Something related to that is also the care high-tech services
that you can offer to these customers in order to attract them to these collective residences. So very briefly, I don't think we need to translate because the pictures will โอ speak เค for อันนี้ themselves. ก็จะไม่แปลนะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นส่วนสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอก็คือเป็นเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ที่จะเอื้อประโยชน์กับผู้สูงอายุนะคะ I just wanted to show you something that we have done for Hyundai in Korea, but not Hyundai the car segment. Hyundai Hyundai Home. They have a real estate housing development division. So we have worked with them a few years back for the senior market in order to develop solutions for the senior population. อันนี้เป็นของที่เกาหลีนะคะเป็นตัวอย่างที่จะยกขึ้นมาให้ดูคร่าวๆนะคะของบริษัทฮุนไดนะคะที่สร้างเป็นที่พักนะคะก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปรวมอยู่ในบ้านอันนี้ก็จะเปิดให้ดูนะคะ So for instance, we have developed this fitness closet concept, which was in each apartment near the veranda, near the window, because it's very important that people are very attracted by nature, senior people. So it's important to combine activity, physical activity with the nature. อันนี้ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่เขาพัฒนาร่วมกันอยู่กับบริษัทฮุนไดตรงนี้นะคะก็คือเช่นที่เป็นฟิตเนสเล็กๆมุมเล็กๆเป็นคอร์เซ็ตนะคะอยู่ติดหน้าต่างเพราะว่าคนแก่ก็อยากจะเห็นธรรมชาตินะคะออกกำลังกายไปก็ได้เห็นสวนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ So yoga, stretching, soft gym, walking, golf. It was a single place called the fitness closet dedicated to sport by the window for senior people. อันนี้ก็เป็นภาพจำลองนะคะที่เห็นฟิตเนสคอร์เซ็ตที่ทราบได้ทำกิจกรรมกีฬาง่ายๆนะของคนสูงอายุที่พอเล่นได้เองนะอยู่ติดหน้าต่าง And another interesting example is the shower bathroom concept. So it's an all-in-one concept with massage, with safety, with soft ambience, with blah blah blah. So dedicated for the senior people. อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะเรื่องภาพเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำนะคะที่จัดไว้สำหรับผู้สูงอายุเลยมีความปลอดภัยในหลายรูปแบบมีการนวดมีอะไรเพิ่มเข้ามานะคะที่เหมาะกับคนสูงวัย Work for well-being for these people is very important to work on sensual technology that help you to feel better through sound, through light, through soft massages, through this kind of thing. ก็คือพวกที่นวดแล้วก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นนะคะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นจากการนวดได้รับแสงแดดได้รับการเลือดหมุนเวียนอย่างดีอะไรทำนองนี้นะคะก็เป็นอีกตัวอย่างที่เขา To conclude, two parts. The first thing, a brief summary of what we have seen. อันนี้ก็จะมาดูว่าเราดูอะไรกันไปบ้างสำหรับวันนี้นะคะสรุปสุดท้ายนะคะ So, three segments: active senior, 60, 73 years old; Raja senior, 74, 83 years old; dependent senior, above 83 years old. With a gap between the actual age and the perceived age. Gap 10 to 15 years gap. And this perceived age is the age you have to keep in mind for product development. The geographic distribution, the old people, once they retire, they move from the urban centers towards the coast, Atlantic coast, Mediterranean coast, and then after 73, they go back to urban centers for health issue. The silver economy in France, you are not answered by the first segment, the very elderly market, because too much competition. A lot of French startups are working on that, but it can be a good source of inspiration for you if you want to develop the same services here in Thailand. The second segment is your market, and this market is representing 92 billion of euro per year.
Now, the lifestyle analysis, the progressive consumer, we call the millennial lifestyle, pleasure and senior. Consumption is a way of life for them. The perceived age is around 50, 55 years old, so they are very dynamic. Yes, they need comfort. Yes, they need classical cut. Yes, they need smart functionalities, and aesthetics is the most important thing for them. The second target, the involved customers, they buy for a meaning. They buy for a purpose. They are a little bit different, and here the cursor between functionality and aesthetic is 50-50. Products, two-in-one products. They want to look good, but they want also functional products. So the functional features are more important in this segment. The third segment, the smart humble consumer, we are above 74 years old, and here we are working on collective services, we are working on trustworthy products, we are working on healthcare products. Domestic comfort and safety are the key concerns of these people. And the dependent seniors, well, they look for solutions for assisted living and also solutions in order to maintain their intellectual activity. The senior residence market is a booming market, plus 60% in 4 years, mainly for active senior people abroad. And again, I believe that Thailand has some assets in this market compared to North Africa. In conclusion, well, I told you as an introduction that whatever the nature of the project, whether it's a life project or a business project, something which is very important to do is this ability to select. You cannot do everything. First, you cannot do everything, and secondly, you mustn't do everything. Why? Because if you do everything, you don't have any identity. And it's gonna be, if you don't have any identity, it's gonna be very difficult to attract customers. And if you have already existing customers, you might lose them because they might get confused. So this is the worst thing to do, to want to cover everything. You need to be selective. I cannot be selective for you because I don't know you yet. But we have taken a risk here and give you a strategic advice. Which, may I ask you a question? We have seen for this target, progressive, involved, fragile, dependent. According to you, what is the best target for you, for Thai products? Don't tell me no, because otherwise you're not in business. So we have to choose. It can be 1, it can be 2, and not 4. 4 is too much. 3, for me, is very risky. 2 is acceptable. Okay, but you can have a priority target, and you can have a secondary target. So here, I'm just giving you what I believe is the priority target, but I'm not saying that it's the only target. You can have a second target. So what will be the best target for you? Are you sleeping or because I'm not? So you've been very attentive, I'm sure. Yes. Involved and fragile. So why is it your favorite target? Yes. What is your goal?
So, very good answer. I perfectly that your product target is the involved customer. But be careful, because for this involved customer, the traceability is very important. They don't believe you. I'm not saying that they will not believe you. I'm saying that they don't believe you at first step. So you need to be able to explain the benefits of the products. And we were talking about free benefits. You need to find, they want to see one single product, free benefits. If you manage to do that, with the tightness of your product, because I know the product, I'm sure you can be successful. But traceability is key. Yes, I perfectly agree with you. But be careful, because for that, polysensoriality is very important. So in the packaging is crucial in your product. And storytelling. Okay, so if you only make a basic packaging so you need to play, so polysensoriality means all the senses, the 5 senses. It's very difficult to play on the 5 senses. But if you manage to play on 2 or 3 senses, with a nice storytelling, yes, buy the product. But it's not only the product, it's the packaging and you make the success of the products. But yes, I agree with you, the progressive target is a very good target for you. What is your product? I do that product. Okay, but you like progressive. Okay, perfect. Okay, that's it. Because actually this products really kind of provide service. So I think the second thing is more suitable for Can you explain yeah, so it's like spa and physical therapy, like to senior citizens that have problems with their country, and then they can buy good products and service that might be cheaper. I disagree with you. Because for me, involved customers, I'm talking in average terms. We have seen the senior residence market, and we have the French market and we have the abroad market. So for you, the abroad market. For them, you come here in Thailand. We are working here on active seniors only. And in active, you have 2 subsegments. You have the import, and you have the progressive. The import is very much involved in his own community, and is not really willing to travel a lot. And the one who is very attracted by Asia
especially by Asia, is the first one. It's progressive. So for me, it's progressive. It's not more. Good? Everyone good? Okay. But what is? Yes, we have mosquito in Europe. Yes. But what is the segment you would like to target? We have seen 4 segments. Which one is your favorite? No one is agree with you. We have seen mosquito is a problem for everybody. But the aging segment, so the dependent segment, is not willing to buy high products. It's not the target for them. They are too much faithful. You have to imagine that these people are 83, 85, 90 years old. They don't know that. And frankly speaking, they are not interested in that. They are French. The only thing they know is France. They're not going to buy Thai products. No, the people who buy Thai products, or people say, okay, first of all, I like Asia. Second of all, they have a lot of mosquito problem in Asia, so they must know what they're talking about. People who are open-minded. And these people, progressive people. So for me, progressive people should be the target. But be careful, packaging is crucial. So you need to be able to make a difference with your packaging and not make a basic packaging, because otherwise nobody will buy your product. Okay, but I think it's a good product. Yes. I know you're ready. You don't have to. Was worried or? Okay, so anyway, so you understand that it's very important to be selective and to work on only 1 or 2 targets, not 3 or 4. Now, let me show you my target, my favorite target for you, for Thai products. I accept perfectly, I understand perfectly that case by case, my recommendation might be wrong, because some products are not suitable to this target. Okay, so it's not a target for everybody, but it's my target for the average participants. Progressive. Progressive is my favorite target. Why? Because I've been told all the arguments, because they are the ones who spend the most money. They are the ones who have the money and they spend the most money. Consumption for them is a lifestyle. They want to buy products. They want to have fun. They want to buy beautiful products, whether it's on fashion, beauty, or decoration. It doesn't matter. They want to buy products. They are attracted by Asia. They like Asia. They want to discover new products. They want also quality. And I think for me, Thai products, Thainess, crossed with a little bit of modern codes, is the perfect product. Because for me, Thainess means quality. We are not in India, we are not in China, we are in Thailand. And Thailand
has quality products. Thailand is about refinement. So Thailandness is very interesting to cross with soft modernity for progressive. So this is really for the reason why I chose progressive, because of the target and because of the Thailandness of the products. What are the, again, I'd like to summarize the difference between the French senior market and the Japanese senior market. And the main difference is this segment, the progressive segment, does not exist, or is really a niche segment in Japan. The French market, in average, is less traditional, much more less cultural and symbolic than Japan. We have this notion of perceived age versus actual age, which does not really exist in Japan. Aesthetics, which are as important as functional benefits. We are looking for quality with a trendy and elegant French touch. We are much less minimalist than in Japan, and in average, we are more creative, more colorful. Don't get me wrong, because the Japanese market is a very creative market, but not ready for senior. We are more conservative than the French market. So, you understand why now, for me, my priority target is the progressive consumer. And then I can combine this with a secondary target. It could be the involved consumer, it could be the fragile consumer, whatever. I can have two targets. Two targets is workable. 4 is not. 3 is very risky. Now, I hope we have answered this morning the who question. Who is the senior French customer? Now, just to finish, the what. If we decide, if you are interested, if the government wants to go to phase 2, what could we do? So very briefly, we have done this in the past for other sectors like fashion jewelry, for instance. We are proposing you to make a kind of coaching in order to develop concepts for you, and then to coach you during workshops in order to help you to develop products, and then to follow up the developments through internet, through Skype calls or GoToMeeting, and then to come back here 3 months later in order to validate the prototypes together. Okay, so it's a 3 steps project. First step is here in Bangkok, 3 days workshop. Second step, by internet, we check your drawings, we check your design, we validate, we exchange. Third step, we come back here and we validate the prototypes. For technology concept is different. For the services is different. So maybe some people are interested by that. I'm not working on products, and here the approach will be a little bit different. We will work on what we call the 4 inspirational drivers dedicated to the senior market. We will make a benchmark of what has been done in France and in Europe on innovative concepts and products. And crossing these 2 things together, we will develop 1 or 2 design concepts, service-oriented, technology service-oriented, the driver, and then we will work on design directions with you during a workshop in Bangkok. Phase 3, the how to sell the product. First of all, we believe in internet, especially for the progressive target, which is very much connected. We have seen that 67% of seniors cannot imagine to spend 1 day without having an internet connection. It's a big figure. So we propose you to create a digital super beauty for your products, and that will be hosted on either eBay or Price Minister. And it will be linked, of course, to the government B2B platform. Why is that? Because
when you want to make business with buyers, with importers, they want to see products. So you need a platform. Of course, trade shows are important, and we have pre-selected. You understand that this phase 3 is under progress. It depends on needs, on your expectations, and so on. I'm just here to share you very briefly some tracks. For home and decoration, our recommendation is to exhibit in Trade Expo, which is the main import-export home fair in France. For fashion, who's next? Could be a good way to promote your product. And for beauty, is fair, the alternative fragrance and beauty fair in Paris will be an interesting fair. Finally, the last way to promote and sell new collection might be, nothing is certain here. We are really on working on the process, but we propose you to work with what we call a French ambassador. Carla, my company in Paris, will recruit on a temporary basis for 6 months a salesperson, and that salesperson will be in charge of selling new products to buyers and importers, and will also participate to the fairs. That's it. Thank you very much. I just want to add one thing. During the break, a few persons came to me and say, "Oh, David, I am not selected for the afternoon session." Wrong. Nobody is not a selection. Nobody is selected. For the afternoon session, I had to, into brackets, select companies. But this selection is not based on whether the products are good or not. All the products that I've seen so far are suitable to this project. And I've seen products for more than 30 companies. The point for me to select a few companies were to say, okay, good or not is not the problem. I want to explain to the attendants how we could modify these products in order to make them suitable to the French market. So, on purpose, I have selected some, and no judgment please, bad products and good products, just to highlight the difference. Okay, so please don't get me wrong, there is no proper selection for the afternoon session. It's just a session where I want to exchange with you on what is feasible, what is not feasible, and people who are not selected doesn't mean people who are not good. Please, okay? Sorry. ขอประทานโทษด้วยที่เลยเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะก็หวังว่าวันนี้ทุกท่านได้รับข้อมูลที่จะนำไปปรับใช้นะคะในการที่จะวางแผนด้านการตลาดหรือการสำหรับสินค้าของท่านนะคะเพราะอย่างที่เห็นว่าพอพูดถึง 60 plus เนี่ยไม่ใช่ว่าหลังจาก 60 แล้วใช้สินค้าเหมือนกันหมดเขามีการแบ่งแยกอย่างละเอียดเลยทีเดียวนะคะซึ่งในแต่ละกลุ่มเขาก็การเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปนั่งทบทวนดูนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยเหมาะกับกลุ่มไหนหรือว่าเราน่าจะทำอะไรได้บ้างในกลุ่มสินค้าเหล่านี้นะคะก็สำหรับในช่วงคือเมื่อกี้ที่เขาพูดถึงเป็นเฟส 2อะไรเงี้ยนะคะคืออันนี้จะเป็นลักษณะเป็นการดำเนินงานของโครงการ 60 plus คือปกติแล้วเนี่ยโครงการของกรมก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาสินค้าคือให้ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละตลาดให้คำแนะนำแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการพาไปออกสู่ตลาดนะคะด้วยกิจกรรมต่างๆที่ในเฟส 3ที่เขานำเสนอนะคะก็อันนี้ก็คงจะเป็นในขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเป็นหลังตุลาไปแล้วซึ่งเราก็คงต้องรอปีงบประมาณหน้าขณะนี้งบประมาณเราก็คือไม่เหลือแล้วว่าอย่างนั้นดีกว่านะคะก็ต้องรอปีงบประมาณหน้าในการที่เราจะทำในเฟสต่อไปก็หวังว่าทุกคนคงจะให้ความสนใจแล้วก็สมัครเข้าร่วมโครงการนะคะซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่บรรยายในวันนี้
เราจะขึ้นอยู่ในในเว็บไซต์ของโครงการนะคะก็บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเรามีเว็บไซต์โครงการด้วยซึ่งก็จะมีข้อมูลจากผู้สูงอายุในตลาดต่างๆที่ทางสำนักงานเราให้ข้อมูลมาบ้างหรือว่าเราได้ข้อมูลจากผู้บริหารบ้างนะคะก็วันนี้เนี่ยเราก็มีการถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ก็คือ www.60plusthailand.com นะคะ60แล้วก็ PLUSTHAILAND นะคะแล้วก็ .com อันนี้เนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปหาข้อมูลในนั้นได้ในขณะเดียวกันถ้าท่านมีสินค้าที่คิดว่าอยากจะโปรโมทนะคะก็สมัครเข้าไปได้เลยนะคะก็จะไปอยู่ใน directory ของเราแล้วก็จะมีการเลือกคัดกรองก่อนที่จะขึ้น directory นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยโปรโมทสินค้าของท่านนะคะแล้วก็เราจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งอันนี้จะเจาะตลาดญี่ปุ่นจริงๆแล้วปิดรับสมัครไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่ถ้าวันนี้ท่านใดสนใจก็ส่งใบสมัครมาได้นะคะสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้แหละค่ะหรือว่าติดต่อที่น้องเจ้าหน้าที่นะคะชื่อคุณกุ้งเบอร์โทรนะคะ025078245ก็จะมีการคัดเลือกที่จะเข้าร่วมโครงการสำหรับเจาะตลาดญี่ปุ่นนะคะอันนั้นก็จะมาถึงเฟสที่มีการคัดเลือกแล้วก็ประมาณกรกฎาเนี่ยผู้เชี่ยวชาญจะมาคัดเลือกนะคะแล้วก็สิงหาผู้เชี่ยวชาญก็จะมาให้คำแนะนำแล้วก็กันยาเราก็จะพาคณะของผู้ที่ได้รับคัดเลือกสมาชิกของเราเนี่ยเดินทางไปญี่ปุ่นที่โอซาก้านะคะเพื่อที่จะทำ business matching ด้วยนะคะนี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะคะในการเข้าร่วมโครงการก็เดี๋ยวท่านใดที่จะอยู่เวิร์กช็อปต่อนะคะก็รบกวนไปทานข้าวแล้วกลับมาตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่งค่ะเที่ยง45งั้นขอสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่าต้องเดินไปถึงตรงซอยอาภานะคะวันนี้พอดีไม่มีงานไม่งั้นก็จะงานแสดงสินค้างั้นจะทานข้างหลังได้แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราควรเดินไปถึงซอยอาภาก็จะมีร้านอาหารเล็กๆน้อยๆอยู่ด้านนั้นนะคะแล้วก็กลับมาทีเวลา45นะคะสำหรับท่านที่ได้รับคัดเลือกก็รบกวนเอาสินค้าออกมาโชว์แล้วก็ไปตามลำดับนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเป็น observer ก็เชิญนั่งรออยู่ได้นะคะเพราะว่าวิธีการจะคือวิธีการให้วันนี้ที่จะให้คำแนะนำเบื้องต้นเนี่ยคงไม่ใช่ลักษณะของการบอกว่าต้องทำผลิตภัณฑ์ยังไงอย่างที่เขาบอกนะคะอาจจะเป็นการเล่าให้ฟังเฉยๆว่าขณะนี้เนี่ยสินค้าคุณเนี่ยตลาดก็อยู่แล้วอย่าทำเลยมีทำตัวอื่นดีกว่าเป็นไรนะคะหรือมันอาจจะยังไม่มีมันมี potential น่าสนใจเราทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมก็จะให้คำแนะนำเบื้องต้นเล็กน้อยนะคะสำหรับแต่ละท่านค่ะก็ขอบคุณนะคะที่วันนี้สละเวลามาฟังสัมมนาแล้วก็หวังว่าท่านได้รับประโยชน์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ